ที่เราสวดนั้นมีอยู่ในอุปริปนาถมัชฌิมานิกายเล่มที่14เราเอามาแปลแล้วก็เลยเรียกชื่อใหม่ความจริงชื่อมันว่าอุบาลีวาทสูตรเรื่องมันเกี่ยวโยงกันคนนี้มีลักษณะโกรธให้พระพุทธเจ้าเสียใจเมื่อสาวกตัวเปลี่ยนใจไปนับถือพระพุทธศาสนาแล้วเขาก็ได้รับคำสรรเสริญต่อหน้าบริษัทถึง100 บทเมื่อสุดท้ายก็บอกว่าข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวสุดคำนี้เขาก็กระอักเลือดออกมาเหมือนกับพระเทวทัตเสียใจชนิดเดียวกันปัญหาอย่างเดียวกันโรคอย่างเดียวกันไม่ปรากฏว่าถูกแผ่นดินโศกแต่เราก็ต้องมองเห็นประโยชน์คนที่เขียนว่าแผ่นดินโศกขึ้นมาในยุคหนึ่งมันมีปัญหากันระหว่างลัทธิต่างๆส่วนพระพุทธเจ้าของเรานั้นไม่ต้องมากพวกเรานี้ก็เหมือนกันที่เป็นสาวกต้องเข้าใจความทุกข์ทั้งหมดเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นตัณหาทิฏฐิอันนี้จะยึดมั่นในทิฏฐิคือความเห็นของตนเองความถูกต้องของตนเองเห็นว่าตนเองถูกหมดเมื่อมีบริวารมีใครต่อใครเคารพนับถือถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใจไปนับถือผู้อื่นว่าดีกว่าตนเองเสียใจนั่นคือการยึดมั่นในทิฏฐิเรามาเจริญสมาธิภาวนาสติปัฏฐานเมื่อวานเราได้พูดกันแล้วว่าทั้งหมดปัญหาใหญ่มันอยู่ที่ตัณหากับทิฏฐิเป็นพ่อเป็นแม่ของกิเลสแตกลูกแตกหลานออกมาซึ่งต้นเหตุมันอยู่ที่อวิชชาตัณหาทิฏฐิหรือต้นเหตุอยู่ที่อวิชชาแต่ใครจะหนักไปทางไหนนั่นเองเพราะนั้น2 อันแรกกายกับเวทนานั้นปราบพวกที่มีตัณหาสกัดกั้นตัณหาบรรเทาอวิชชาเข้าถึงความเป็นธรรมดาเข้าถึงความเป็นธรรมชาติคือการดูกายในกายให้เห็นชัดดูเวทนาในเวทนาซึ่งเราก็ได้พูดกันมาส่วนอีก2 อันหลังดูจิตดูธรรมนั้นเพื่อจะขจัดทิฏฐิอันรุนแรงอันทำให้เราเป็นทุกข์ถึงขนาดว่าเสียใจจนกระอักเลือดโกรธจนเส้นโลหิตในสมองแตกอย่างเนี้ยจักไม่มีในหมู่ผู้ปฏิบัติธรรมตัวยาที่สำคัญที่สุดที่จะปราบทิฏฐิได้ง่ายมากก็คือตัวจาคะเพราะนั้นคำสอนทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าระดมทุ่มเทให้ลูกศิษย์ลูกหาสาวกทั้งหลายจะไปสั่งสอนอย่าออกนอกแนวอันนี้มิตตาวาอามัจจาวายาติงวาซาโลหิตาวาเตภิกขเวภิกษุทั้งหลายมิตรก็ดีอำมาตย์ข้าราชการราชามหากษัตริย์ญาติสายโลหิตบิดามารดาตนเองก็ดีเธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอนเขาเหล่านั้นให้เสพตั้งมั่นสมาทานถือเอาในธรรม4 ประการศรัทธาศีลจาคะปัญญาธรรม4 ประการนี้เป็นธรรมของผู้เป็นโสดาบันจะต้องมีธรรม4 ประการนี้อย่างมั่นคงเมื่อมีธรรม4 ประการนี้แล้วมันจะผิดกันกับลักษณะเช่นนี้โกรธใครมาขนาดไหนมันจะมีจาคะสลัดออกไปไม่ถึงกับต้องเป็นทุกข์รู้ทันแล้วก็ปล่อยวางไม่เอามาไว้จะรักใครจนจะใจจะขาดตายมันก็ไม่เป็นทุกข์ถึงขนาดนั้นรู้ทันแล้วก็ปล่อยวางอาการปล่อยสลัดออกไปนั่นนะเรียกว่าจาคะพระอริยเจ้าระดับต้นๆโสดาบันฟังให้ดีนะโสดาบันผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมกระแสโลกุตระกระแสปณิพพานจะมีลักษณะคือมีคุณธรรม4 ประการนี้เกิดขึ้นคุณธรรม4 ประการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะไปฆ่าเกิดขึ้น4แล้วจะไปทำลายอีก4 อันคือมีธรรม4 ประการนี้เกิดขึ้นมาแล้วจะไปฆ่าธรรม4 ประการตายกุศลธรรม4 ประการนี้เกิดขึ้นจะไปฆ่าอกุศลธรรมอีก4 ประการตายเราลองนึกทบทวนจดจำถึงเรื่องสังโยชน์สิ่งที่ผูกพันจิตใจอันเข้มข้นของคนเราที่ยังไม่เข้าถึงธรรมคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสอันต้นสักกายทิฏฐินำหน้ามาก่อนที่ถือยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนของเราความสามารถของเราวิจิกิจฉาสงสัยชาตินี้ชาติหน้าบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ตายแล้วเกิดหรือไม่ได้เกิดนี่จะต้องสงสัยในหมู่ปุถุชนจึงมีคำถามบ่อยๆ
ศีลพัตตปรมาสตัวนี้ก็สำคัญคือไม่เข้าใจในการกระทำของตนเองไม่เข้าใจถึงเป้าหมายจะรักษาศีลก็รักษาศีลอย่างไม่เข้าใจเจริญสมาธิก็สมาธิอย่างไม่เข้าใจจึงเรียกว่าศีลพัตตปรมาสศีลพจน์ปรามาสปรแปลว่ายิ่งแปลว่าอื่นก็ได้แปลว่าอื่นก็ได้เพราะนั้นสิ่งที่จำกัดความของศีลพัตตปรมาสคือถือศีลเลยเถิดปฏิบัติไม่เข้าใจเป้าหมายชัดเจนก็ทำไปข้างๆกูลูกๆคำเลยเถิดเป็นมันจะเรียกว่าศีลพัตตปรมาสอติกมิตตวาปรโมอติกมิตตวาอย่างนี้หลังจากนั้นอามังสติติปรมาโซอย่างนี้ถือจนเลยเถิดเป็นอื่นไปอย่างถือศีลนี่จะต้องเข้าใจเป้าหมายของมันศีลคืออะไรเป้าหมายของศีลเป็นพุทธศีลังศีลที่เป็นไทยเป็นอิสระจากกิเลสไม่ได้ถือให้เขายกย่องสรรเสริญใครจะยกย่องหรือไม่ยกย่องช่างเขาแต่เป้าหมายของศีลคือทำให้เราเป็นผู้ไม่มีภัยไม่มีโทษต่อตนเองต่อผู้อื่นไกลจากกิเลสไม่ได้ถือด้วยกิเลสเรียกว่าพุทธศีลังมีศีลเป็นไทยพุทธิโสพุทธิสะแปลว่าเป็นอิสระเป็นไทยไม่ได้ถือเอาด้วยกิเลสตัณหาว่าเธออย่างนี้เขาจะยกย่องสรรเสริญถ้าเกิดเขาไม่ยกย่องสรรเสริญมันจะไปทุกข์เพราะสิ่งอันนั้นเพราะนั้นพวกพระโสดาบันจึงก้าวล่วงสิ่งเหล่านี้มีศีลสมาธิปัญญาพอดีไปด้วยกันศีลสมบูรณ์แต่คนภายนอกอาจจะดูไม่รู้เลยแต่ในใจของท่านสมบูรณ์คือไม่เดือดร้อนเพราะศีลคนอื่นจะติชิ่นินทาเพราะการกระทำของท่านว่าศีลท่านไม่ดีท่านไม่ได้เดือดร้อนเพราะอันนั้นเรียกว่าพระโสดาบันนี้มีศีลสมบูรณ์แต่สมาธิกับปัญญาอย่างไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นจึงก้าวล่วงศีลพัตตปรมาสเป้าหมายของศีลเป็นอย่างไรนี่จะต้องเข้าใจอย่างนี้สัพพุทธศีลังพุทธศีลังสัมมัคคิยาติเป็นศีลอันเป็นไทยเป็นอิสระไม่ได้ถือด้วยอำนาจแห่งทิฏฐิแห่งตัณหาเป็นไปเพื่อสมาธิศีลอันนี้จะเป็นไปเพื่อสมาธิหมายความว่าเป็นไปเพื่อความปกติให้จิตใจตนเองตั้งมั่นอันไกลห่างออกมาจากกิเลสจากตัณหาจากทิฏฐิต่อมาอีกอันที่สี่ซึ่งไม่ได้นับอยู่ในสังโยชน์อันนี้แต่ก็เป็นบริวารอันเดียวกันคือมัจฉริยะห้ามัจฉริยะห้าคือความตระหนี่5ประการพระโสดาบันจะหมดไปรวมแล้วเราก็คือทำลายที่1สักยทิฏฐิ2วิจิกิจฉา3ศีลพัตตปรมาส4มัจฉริยะความตระหนี่5ประการ4อันนี้จะตายเพราะ4อันเกิดมาแทนมันปากกันอันหนึ่งเกิดอันหนึ่งก็ดับ4อันนี้เกิดขึ้น4อันนั้นก็ดับเมื่อมีศรัทธามั่นคงเกิดขึ้นมันไปทำลายวิจิกิจฉาความสงสัยหมดไปเชื่อมั่นว่าทำไปอย่างนี้มันถูกต้องแน่นอนต่อมาศีลอันนี้เกิดขึ้นอริยกันตศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญมีอยู่ในจิตในใจในเนื้อในตัวเป็นพุทธศีลอันนี้จะไปปราบศีลเคยได้ยินไหมว่าศีลปราบศีลเหมือนเกลือจิ้มเกลือฟังเดี๋ยวศีลอันนี้จะไปปราบศีลพัตตปรจากอริยกันตศีลเกิดขึ้นมาก็จะไปทำลายศีลพัตตปรมาสคือศีลรูปๆคำไม่เข้าใจถือไปลมๆแรงๆตนเองก็ยังไม่เข้าใจแต่มีความปรารถนาอย่างหนึ่งซึ่งมันผิดพลาดออกไป2อันนั้นมันฆ่ากันอันที่3ปัญญาตัวปัญญาตัวสุดท้ายจะมาปราบตัวสักกายทิฏฐิพอเกิดปัญญาระดับโสดาบันปัญญาตัวนี้ปัญญาระดับไหนเห็นความเกิดดับอย่างเรานั่งดูอยู่ความคิดเกิดขึ้นเรารู้มันดับมันเกิดขึ้นอีกเรารู้อยู่มันก็ดับมันเกิดขึ้นอีกเรารู้อยู่มันก็ดับเพราะเราจึงพยายามตอกย้ำอยู่เป็นประจำว่านั่งสมาธิอย่าไปกลัวมันคิดเวลามันคิดให้รีบรู้จักมันพอมันคิดปั๊บเรารู้จักมันปุ๊บมันก็ดับปั๊บมันคิดขึ้นมาอีกรู้อีกมันก็ดับอีกก็จะเห็นความดับนานๆก็เห็นทั้งความเกิดทั้งความดับจึงบอกว่าภิกขุปัญญาวาโหติอุทยัตถะคามนิยาภิกษุผู้ประกอบไปด้วยปัญญาเห็นอยู่ซึ่งความเกิดและความดับอุทยัตถะคามนิยา
อริยายะปัญญายะสมนาคโตถึงพร้อมด้วยปัญญาอันประเสริฐเช่นนี้นิพเพทกายะสัมมาทุกขกายะคามนิยาก็ชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยชอบจำชื่อคำว่านิพเพนิพเพนิพเพที่เรามานี่มันชื่อมันยาวนิพเพถ้าพระเราจะเอามันเลยเอาไปนิพเพสิ้นเรื่องได้2 คำไปไหนจะไปนู่นไปนิพเพอย่างนี้นิพเพคำนี้มาจากคำว่านิพเพทะที่พูดหมายว่าชำแรกทะลุทะลวงเหมือนลูกไก่เอาปากจะงอยปากจิกกระเปาะฟองออกมาเมื่อมันแก่อยู่ในไข่นี่เป็นลักษณะของนิพเพทะปัญญาของพระโสดาบันคือปัญญาระดับนี้พอพูดถึงปัญญาปั๊บจะต้องออกอย่างนี้ในพระไตรปิฎกนี้เกลื่อนกลคำว่านิพเพทะนิพเพทะนิพเพทะเนี่ยเป็นถ้อยคำที่ไพเราะมากในพระไตรปิฎกเสียดายว่าไม่มีใครค่อยรู้จักเลยอาตมาเอามันตั้งเป็นชื่อวัดในคนจะบอกโอ้ยไม่รู้ชื่ออย่างไรพูดยากถ้าเขียนเป็นนิพเพไปทอทงเข้าไปนี่ออกนิพเพศถ้าเติมสระอะไปจึงจะออกเสียงถูกในภาษาบาลีก็ไปเติมสระอะเราต้องอุตส่าห์ใส่สระอะแถมเข้าไปให้ออกเสียงถูกไม่ใช่นิพเพศเอาไปเอามาระดับมหา4-5 ประโยคพอขึ้นมาอ่านในที่ประชุมว่าท่านอาจารย์สมภพจากนิพเพศเอาอีกแล้วมหาก็ยังหลงอีกเพราะนั้นปัญญานิพเพทะปัญญานะจำไว้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าปัญญานี่มีมากปุถุปัญญาหนาแน่นคัมภีรปัญญาลึกปัญญากว้างใหญ่ปัญญาไวชวนะปัญญาแต่สุดยอดของปัญญาคือนิพเพทปัญญาปัญญาหิเศโธโลกัสสมิงญายังนิพเพทคามินีปฏินิพเพทคามินีปฏิปทาปัญญาปัญญาอันประเสริฐในโลกนี้คือปัญญาทะลุทะลวงปัญญาชำแรกกิเลสไม่ต้องมากไม่ต้องกว้างไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องลึกไม่ต้องไวโง่ก็ตามเอามันแค่กำเดียวพอชำแรกจึงบอกว่าปัญญาหิเศโธโลกัสสมิงญายังนิพเพทคามินีปฏิปทาปัญญาสุดยอดปัญญาอันประเสริฐในโลกนี้คือนิพเพทปัญญาชำแรกกิเลสเพราะนั้นทำ4 ประการศรัทธาปราบวิจิกิจฉาความสงสัยข้ามล่วงไปได้เชื่อมั่นในหลักธรรมหลักของพระพุทธเจ้าจนลงทุนปฏิบัติถึงขั้นข้ามสงสัยต่อมาก็ศีลอริยกันตศีลมีอยู่ในจิตในใจแม้แต่นอนหลับไปฝันไปไหนมันก็มีศีลอยู่ในฝันไปเห็นเงินชาวบ้านตกหายเป็นแสนในฝันมันก็ไม่เอามันจะจับไปหาเรียกหาเจ้าของเขาขนาดในฝันนะหรือสมมติว่าเรามีศีลชนิดนี้เราเป็นคฤหัสถ์ญาติโยมฝันไปมีคนมารักมาชอบเป็นพระเอกหนังเป็นเศรษฐีเป็นนางเอกไหนก็ตามในเมื่อรู้ว่าเขามีผัวในเมื่อรู้ว่าเขามีเมียขนาดฝันมันก็ไม่ยอมนอกอกนอกใจแหละศีลชนิดนั้นเรียกว่าอริยกันตศีลจะเห็นง่ายอย่าไปอธิบายมันยากเลยเอาชนิดที่ว่าเจาะลงไปเลย boring in the sense เจาะลงไปในประสาทฝันไปจะไปรักของใครมันก็ไม่รักในฝันถ้าเป็นพระเป็นเนรฝันถูกผู้หญิงข่มขืนมันก็วิ่งหนีมันไม่เอามันรู้ว่าเป็นพระอันนี้บวชมา10 ปีฝันยังนุ่งกางเกงอยู่คือเก่าซึ่งมันยังไม่มีชนิดที่เรียกว่าอริยกันตศีลนั่นอันนี้จะไปปราบศีลพัตตปรมาสต่อมาปัญญานิพเพทปัญญาจะไปปราบสักกายทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนในทฤษฎีในลัทธิอะไรต่างๆของตนไม่ไปยอมทะเลาะกับใครต่อมาจาคะตัวจาคะนี้จะปราบมัจฉริยะ5ฟังมัจฉริยะ5มีอะไรทั้งพระทั้งเนรทั้งชาวบ้านนี่ด้วยกัน1อาวาสมัจฉริยะแต่มีอาวาสถ้าเป็นพระระดับโสดาบันเข้าถึงจาคะธรรมอันประเสริฐอริโยปรโมจาโคจาคะอันประเสริฐยิ่งยะทิทังสัพพูปฏินิสสขาคือการสลัดความยึดมั่นทั้งหลายออกไปทีนี้มันยังไม่หมดระดับโสดาบันมันก็สลัดความตนี5 ประการออกได้อาวาสมัจฉริยะตนีอาวาสตนีวิหวาถ้าเป็นของเราแล้วคนอื่นมาอยู่ด้วยไม่ได้ถ้าเป็นธรรมยุทธมหานิกายก็มาอยู่ไม่ได้ถ้าเป็นมหานิกายธรรมยุทธก็มาไม่ได้ไม่ยินดีต้อนรับใครเลยอันนี้ไม่ได้
ถ้าระดับพระอริยเจ้าโสดาบันหมดความตนีอาวาสลาภมัจฉริยะตนีลาภถ้าเป็นพระถ้าเป็นชาวบ้านก็ตนีผลประโยชน์ใครขัดผลประโยชน์พอฆ่าก็จะฆ่าได้โลกที่เป็นปัญหาอยู่ในสังคมฆ่ากันขัดแย้งผลประโยชน์จ้างลงมือฆ่ากันเป็นล้าน4 ล้าน5 ล้านคนระดับสูงๆก็หาวิธีจ้างไปฆ่ากันเพราะขัดผลประโยชน์นั่นแหละที่เรียกว่าลาภมัจฉริยะตนีลาภถ้าบุคคลเหล่านั้นเข้าถึงโสดาบันใครจะมาขัดผลประโยชน์สูญเสียไปเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านมันไม่กล้าที่จะฆ่ากันได้เพราะมันยังมีปัญญารู้เข้าไปเองมีจาคะสลัดความขมขื่นในเรื่องราวเหล่านี้ออกไปจากใจไม่ฆ่าเขาก็จะตายอยู่แล้วเขาก็เกิดมาตามกรรมของเขาเหมือนกันกับเราเพราะนั้นระบบเจ้าพ่อทั้งหลายก็เกิดมาจากจาคะไม่พออำนาจของโลภะโทสะโมหะก็มีอำนาจมากพระสงฆ์องค์เจ้าที่มีลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอก็จะไม่ตนีลาภเราพูดกันมาโลมะสกติสะเถระที่เกิดมาจนมาเป็นพระอรหันต์และบิณฑบาตเลยอิ่มแล้วมาอิ่มวันสุดท้ายวันนั้นก็เพราะปัญหาอันนี้ตนีลาภเมื่อตอนสมัยเป็นพระในสมัยพระศาสนาของพระมหากัสสปะของพระกัสสปะพุทธเจ้าพระองค์อื่นมาอยู่ที่วัดตนเองไปบิณฑบาตพอโยมอุปถากชาวบ้านเลื่อมใสองค์อื่นก็หาวิธีขจัดกลัวเขาจะแย่งความเลื่อมใสออกไปกลัวเขาจะแย่งลาภสักการะนั่นถ้าเป็นพระโสดาบันถึงโสดาบันแล้วไม่มีปัญหาอย่างนั้นตนีลาภก็หมดไปถ้าเป็นโสดาบันชาวบ้านขัดผลประโยชน์กันก็ฆ่ากันไม่ได้ยอมฉันก็ไม่ได้หาพรมาเงินคำของฉันเป็นแสนล้านฉันหาเอาใหม่เมื่อเวลาฉันตายไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะกองทับถมแผ่นดินฉันหามันไปด้วยไม่ได้นะมิยะทานังทนะมันเวทิกินจิเมื่อคนทั้งหลายตายไปทรัพย์สักนิดจะติดตามเขาไปก็หาไม่ได้มันจะมีปัญญามองไปทางนู้นไกลๆแล้วก็มีจาคะอยู่ใกล้ๆสลัดออกลาภมัจฉริยะไม่มีอีกหมดไปต่อมาอีกวันนะมัจฉริยะ วันนะมัจฉริยะนี่ในสมัยพุทธกาลเขาเน้นไปที่ตนีวันนะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรดูถูกกันแต่ในสมัยนี้ควรจะเข้าใจคำว่าวันนะนั้นหมายถึงเกียรติยศศักดิ์ศรี dignity ภาษาฝรั่งมันก็ได้ dignity ทั้งหลายคือเกียรติยศศักดิ์ศรีมีศักดิ์มีศรีขี้ตนีเหลือเกินไปไหนมาไหนนี่หรือได้ยินใครมายกย่องสรรเสริญครูบาอาจารย์อื่นบุคคลอื่นกิตติศัพท์ของคนอื่นดีอย่างนู้นอย่างนี้ตนเองไม่สบายใจแต่นี่กลัวเขาจะมาดีกว่าดังกว่าเด่นกว่าถ้าลักษณะอย่างนี้ในจิตใจของระดับโสดาบันบุคคลมันก็ไม่ตนีมันก็จะเห็นน่าอนุโมทนาถ้าท่านดีจริงก็มีประโยชน์จริงๆแก่โลกแก่ศาสนาแก่สังคมนอกจากนั้นมันยังเลยต่อไปถึงความเมตตาปราณีพระอริยเจ้าทั้งหลายพระสงฆ์ที่ระดับโสดาบันสกิทาคาอนาคาไปเนี่ยท่านจะถือว่าความสำเร็จของภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในศาสนามีคนเคารพนับถือสรรเสริญเยินยอเชื่อฟังไปไหนคนรู้จักก็ดีใจศาสนบุคคลของเรามีคุณภาพขึ้นมาแล้วเป็นความสำเร็จของศาสนาเป็นบุญกุศลของบ้านของเมืองของสังคมมนุษยชาติหนอหน้าอนุโมทนานอกจากนั้นจะมีอีกอันนึงคือเมตตาสงสารเป็นห่วงความเด่นความดังของท่านนี่น่าจะมีอันตรายแฝงไว้ก็คอยเป็นห่วงอยู่ในใจขอให้อย่าได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาได้ยินข่าวครูบาอาจารย์ใดดังๆดีๆนี่ดีใจนะดีใจบ้านเมืองมีคนดีขึ้นมาช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยสังคมแต่ดังฟู่ฟ้าหน้าหวาดกลัวนี่ก็รู้สึกเป็นห่วงสาธุอยากให้เป็นเหมือนองค์นั้นดังๆแล้วก็ดับไปเป็นอย่างขอให้ดังไปตลอดช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยสังคมค่อยเป็นห่วงกันแม้จะไม่เคยรู้จักเลยในความเป็นจริงไม่เคยได้สัมผัสเลยแต่ในความรู้สึกก็เป็นอย่างนั้นเป็นห่วงขอให้อย่าได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเลยขอจงเป็นอย่างนี้ไปตลอดลักษณะอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นละอย่างเราธรรมดาไม่ต้องเป็นพระอริยเจ้าระดับกัลยาณชนที่มีเหตุมีผลพอมันก็ต้องคิดอย่างนี้เมตตาปราณีก็เกิดขึ้นสาธุขอให้ท่านมีประโยชน์อย่างนี้ไปนานๆเป็นแม่เหล็กเป็นที่พึ่งพาอาศัยเป็นร่มเงาจิตใจของชาวบ้านต่อไปขออย่าให้ล้มเหลวล้มละลายมันออกพระพุทธเจ้าท่านก็คอยเป็นห่วง
ท่านจึงออกกฎบัญญัติไม่ให้พระแสดงฤทธิ์อภินิหารกับบุคคลทั่วไปท่านปรับอาบัติเอาไว้เพราะอะไรกลัวมันจะเป็นพิษเป็นภัยแก่ศาสนาด้วยเพราะนั้นความเป็นห่วงความเมตตาปราณีของท่านนั้นมองไกลพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็มองไปไกลมองไกลมันมีปัญหาหลายๆอย่างสมมตินะอาตมาจะขอสมมติอย่างหนึ่งให้ฟังสมมติว่าอาตมานี่นะมีฤทธิ์มีเดชขึ้นมาเนี่ยอาตมาแสดงฤทธิ์อะไรออกไปกับคนทั่วๆไปโดยคนเหล่านั้นยังไม่มีธรรมะชั้นสูงเขาเห็นพระอัศจรรย์เมื่อเขาอัศจรรย์ลั่นเลื่อนแล้วเนี่ยโทษมันจะมีอย่างไรหนึ่งคนต่างศาสนาต่างลัทธิก็มองหมายหัวเขม่นคนนี้เป็นคีย์มาสเตอร์เป็นกุญแจดอกใหญ่สำคัญในสังคมนี้จะนำลัทธิตรงกันข้ามของเราเนี่ยไปสู่ความรุ่งโรจน์เขาก็พยายามที่จะขจัดสองในวงการเดียวกันในเมื่อพระสงฆ์องค์เจ้าองค์หนึ่งโดดเด่นโด่งดังขึ้นมาลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอประดังประเดกันขึ้นมาคนทั้งหลายให้ความสนใจมาตรงนี้แต่ไม่ได้สนใจธรรมะนะสนใจแต่ฤทธิ์แต่เดชแต่ความดังก็จะทอดทิ้งพระสงฆ์องค์อื่นๆที่กำลังประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างดีงามแต่ท่านเหล่านั้นก็กำลังดำเนินตามปฏิปทาแห่งอริยเจ้าเพียงแต่ว่าท่านไม่มีฤทธิ์มีเดชคนทั้งหลายจะทอดทิ้งไม่สนใจระดมทุ่มเทมาสู่หมู่นั้นคณะนั้นกลุ่มนั้นในที่สุดสงฆ์ส่วนใหญ่จะสูบโทรมลงแต่หมู่นั้นคณะนั้นจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ฟูเฟื่องรุ่งเรืองพลั่งพร้อมไปด้วยวัตถุนานาประการในขณะเดียวกันสงฆ์หมู่ใหญ่หนึ่งในรัตนตรัยซึ่งมีทั้งดีทั้งชั่วทั้งถูกต้องที่น่าเคารพศรัทธาแต่ไม่มีสิ่งที่จะมาโชว์คนทั้งหลายมองข้ามเลยก็จะมาส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มนี้สงฆ์ก็สูบโทรมลงนั่นเป็นปัญหาก็มันติดอยู่ในตัวบุคคลแล้วคนเรานั้นไม่ใช่อายุจะอยู่100 ปีพันปีอีกหน่อยก็ตายไปศรัทธาที่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญาก็จะหมดความหมายลงนี่ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งที่ไม่ตั้งมั่นในศีลในธรรมกลุ่มเดียวกันว่าหมู่นั้นคณะนั้นคนเคารพเลื่อมใสเพราะการทำอย่างนั้นมีฤทธิ์มีเดชอย่างนั้นเราก็เอาบ้างเขาจึงจะมาเคารพเลื่อมใสแต่ไม่มีจริงก็มาเล่นมายาสาไถหลอกลวงโดยประการต่างๆซึ่งไม่ใช่ฤทธิ์จริงที่นี่เป็นฤทธิ์เก้สร้างเหตุการณ์สถานการณ์ขึ้นมาตั้งกองเชียร์ขึ้นมาทีนี้ก็ขยายขอบเขตออกไปคนทั้งหลายก็หลงไหลเข้ามาทีนี้ไม่รู้อะไรจริงอะไรเก้ทีนี้มันก็เลยเกิดปนเปสับสนปนเปกันไปหมดในที่สุดก็เป็นการทำลายบั่นทอนกำลังศรัทธาปัญญาของมหาชนทั้งสองฝ่ายให้เละลงเลวลงเพราะลาภสักการะที่เจริญแก่บุคคลที่มีจิตใจยังไม่หลุดพ้นนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเหมือนต้นไผ่เป็นขุยเคยเห็นไหมต้นไผ่เป็นขุยพระบ้านเฮาว่าต้นไผ่เป็นขีคันเป็นขีแล้วมันตายขุยไผ่ออกมาเพื่อจะฆ่าแม่ไผ่ต้นกล้วยออกลูกมาเพื่อจะฆ่าแม่กล้วยเห็นไหมล่ะเวลามันออกลูกมามันแก่แล้วเราก็ไปตัดต้นแม่มันเอาไว้ทำไมไม่มีประโยชน์มันไม่มีอีกแล้วมันเป็นลูกครั้งเดียวเมื่อใดต้นกล้วยออกดอกเป็นลูกมาก็พึงหวังเถิดว่าไม่นานนักแม่มันจะต้องถูกตัดโค่นมันจะตายมาอัสดรภาชีคลอดลูกออกมาเพื่อจะฆ่าแม่มันท่านทั้งหลายอาจจะสงสัยว่ายังไงม้าอัสดรภาชีที่เป็นม้าสมัยโบราณเขาใช้กองกำลังทหารจะต้องเอาม้าที่มีฝีเท้ามีความอดทนบึกก็มีม้าชนิดหนึ่งคือเอาลากับม้าผสมกันบ้านเราเรียกว่าล่อจุฬาโอ่งไม่เอกล่อคนสมัยหาอาจจะไม่รู้เขาเอาแม่ของม้ากับพ่อของลาพันธุ์ดีมาผสมกันเมื่อมันตั้งท้องขึ้นมาเนี่ยออกมามันจะเป็นม้าที่แข็งแกร่งพอหัวมันโผล่ออกมาเท่านั้นแหละโผล่ท้องแม่มันออกมาเท่านั้นมันจะยันเลยเท้ามันจะยันท้องแม่มันพรวดออกมาแล้วก็จะประคับประคองลูกมันที่เกิดมาใหม่นี้จนมันรอดเจริญเติบโตแล้วมันจะแข็งแรงมากจึงบอกว่าม้าอัสดรภาชีเมื่อตั้งท้องขึ้นมาก็หวังเถิดว่าแม่มันจะต้องตายเมื่อวันคลอดเมื่อลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอปูเฟื่องเรื่องลือขึ้นในหมู่ภิกษุผู้มี
จิตยังไม่ถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติก็พึงหวังเถิดว่าความเสื่อมจะพึงเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นแก่ตนเองมันจะไปเกิดขึ้นต่อศาสนาต่อสังคมเพราะมวลชนสับสนไม่เข้าใจโดยเหตุนั้นท่านจึงปรับอาบัติภิกษุแสดงธรรมกับคนทั่วๆไปแสดงฤทธิ์ที่เรียกว่าอุตริมนุสธรรมธรรมอันยิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่มีกับคนทั่วไปปรับอาบัติปาจิตตีไว้ก่อนถ้ามีจริงถ้าไม่มีก็ปาราชิกไปเลยถ้าไม่มีจริงแสดงหลอกลวงเอาให้คนอื่นเขาหลงเชื่อตนเองทำอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างเพราะเหตุนั้นเราจะต้องมองไปไกลๆนั้นเพื่อประโยชน์แก่ศาสนาแก่โลกให้เข้าใจเพราะฉะนั้นอันนี้แหละลาภสักการะเนี่ยเป็นตัวปัญหาอันหนึ่งถ้าอริยเจ้าระดับโสดาบันนี้ก็จะทำลายลาภมัจฉริยะแล้วทำลายศักดิ์ศรีดิกนิตี้วรรณะเกียรติยศชื่อเสียงไม่มีความหมายสำหรับท่านไม่ได้สนใจจะได้เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นอะไรถ้าหากจะเป็นขึ้นมามันก็ไม่มีความหมายอะไรถ้าจะเป็นขึ้นมาก็ไม่มีความหมายอะไรไม่รู้จะไปแห่แหนแต่ไปทำอะไรอย่างจริงก็คงจะต้องเข้าไปไว้เฉยๆเอาเมื่อเขาให้ใช้เมื่อเขาเป็นแต่ไม่ใช่ว่าไม่เอาแล้วว่าเป็นการแอนการลบหนึ่งก็ไม่ใช่ลักษณะเช่นนี้คือลักษณะปล่อยวางเฉยๆแล้วก็ไม่ได้หวงดีกรีดิกนิตี้อะไรได้ยินเสียงสรรเสริญเยินยอครูบาอาจารย์หรือใครต่อใครดีใจว่าศาสนาเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพเป็นไปเพื่อความเจริญแต่ในขณะเดียวกันก็มีเมตตาธรรมแฝงเอาไว้เป็นห่วงกันอันนี้วรรณมัจฉริยะส่วนกุลมัจฉริยะอันที่สี่กุลมัจฉริยะตานีตระกูลสมัยนี้เรียกว่าเล่นพักเล่นพวกกุลคือตระกูลนี้พวกนี้หมู่นี้คณะนี้ถ้าเข้าถึงทำระดับโสตอาปันนะโสตปฏิยังคะก็หมดในการเล่นพวกถ้าเป็นข้าราชการพิจารณาความดีความชอบ มันก็จะไม่เล่นพวกดีก็ต้องดีชั่วก็ต้องชั่วอันดีก็สนับสนุนขึ้นไปเลย2ขั้นไปเลยถ้าชั่วแล้วประจบประแจงก็ไม่ควรให้ขึ้นถ้าหากเป็นพระเอาล่ะทีนี้มันก็หมดความหมายที่จะเป็นทั้งธรรมยุทธเป็นทั้งมหานิกายมันไม่มีซะแล้วมันไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นขั้นไม่เป็นพวกสายนั้นสายนี้ขึ้นมาพวกเราระวังให้ดีนะอย่าให้มันเป็นพักเป็นฝ่ายเป็นเส้นเป็นสายแล้วไปหาทะเลาะกันฝึกใจให้ดีๆผ่านไปอันที่5สุดท้ายมัจฉริยะตัวสุดท้ายธรรมมัจฉริยะตนีธรรมมือนั้นตนีธรรมเวลาแสดงธรรมให้เราฟังก็มีเงื่อนงำปกปิดไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนไม่แจ่มแจ้งพูดบางทีพูดหวานล้อมมีแต่จะเอาแต่จะให้ออกไปให้เต็มที่ก็ไม่มีถ้ามันมีอะไรอยู่ภายในสำหรับของตนเองพูดปิดบังผุบโผล่ลับๆล่อๆอยู่หรือบางทีตานีธรรมนี่มันยังครอบคลุมไปไกลถ้าเป็นพระสมมุติว่าญาติโยมจะไปฟังเทศฟังธรรมครูบาอาจารย์อื่นสิไปให้จังเด้อยู่ไสก็คือกันตัวมันสิได้เป็นพระอรหันต์สิได้ขึ้นสวรรค์โลดบ่คันไปฟังบนหันบนอื่นเป็นจังไดยังบ่ไปนี่บางทีห้ามปามเอาไว้ญาติโยมก็อ้อนวอนบางทีเขาทนไม่ได้เขาไปเองแต่ถ้าท่านเข้าถึงระดับนี้ไม่มีปัญหาท่านจะสนับสนุนถ้ามันดีสนับสนุนถ้ามึงจะเอามักปานนั้นค่อยสิจัดงานขึ้นนิมนต์เพิ่นมาเทศน์ปันฟังเดี๋ยวนี้มีมากขึ้นขนาดว่าโยมนั่นแหละไปนิมนต์พระมาฟังเจ้าอาวาสห้ามโยมก็ไปนิมนต์มาเทศน์เจ้าอาวาสห้ามไม่ใช่สายของเราไม่ใช่มือของเราไม่ใช่คณะของเรานี่ลักษณะที่เรียกว่าธรรมมัจฉริยะโยมจะไปที่อื่นไม่ได้กันไว้ถ้าหากเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าจาคะในโสตปฏิยังคะทั้ง5มันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันจะสนับสนุนถ้าเรียกว่าปุญญกาลโนยาโรจกะขวนขวายกิจกรรมอันเป็นบุญอย่างยิ่งในศีลอันยิ่งในทานอันยิ่งในภาวนาอันยิ่งแก่ญาติแก่โยมเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยจะเป็นเช่นนั้นมีจะโยมสัมคุมือไปหาแต่บางแห่งพระขวนขวายออกทุนออกรอนไม่มีเงินก็ขูดหัวเราเกาหัวย่าไก่เทศไปไหนใครถวายมาเก็บพอถึงเวลาดีมีงานที่ไหนประพฤติปฏิบัติธรรมไปหาจ้างรถให้โยมฟรีๆอ้อนวอนชักชวนโยมไปปฏิบัติธรรมนั่นอย่างนั้นถ้าเรียกว่าปุญญกาลโนยาโรจกะเป็นผู้ขวนขวายมีกิจกรรมอันเป็นบุญอย่างยิ่งแก่คฤหัสถ์ญาติโยมเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาไม่ตระหนี่ธรรม
อย่างนี้ก็มีมันกลับกันเอาเป็นอันว่าเมื่อมันเป็นเช่นนี้ในทางศาสนาอื่นเขาไม่เข้าถึงนะศาสนาอื่นจะไม่เข้าถึงสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามคือสมณะโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์เรียกว่าสมณะสี่เหล่าเนี่ยศาสนาอื่นไม่มีแม้เขาจะมีฤทธิ์มีเดชมีสมาธิกล้านำกันไปสู่พรหมโลกก็ได้แต่เขาก็ยังไม่เข้าถึงสมณะกลุ่มนี้เขายังจะต้องวนมาสู่นรกจนได้วันใดวันหนึ่งแต่สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่มีในศาสนานี้เมื่อพระพุทธเจ้าจะตายสุภัททะกระหืดกระหอบไปถามว่านอกจากศาสนานี้มีอีกไหมสมณะที่หนึ่งสองสามสี่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราไม่มีเวลานะทำไมไม่ถามว่าทำอย่างไรจะเป็นสมณะที่หนึ่งสองสามสี่ได้เพราะท่านกำลังจะตายอยู่แล้วในวันนั้นท่านก็เลยบอกว่าน่าจะถามว่าทำไมไม่ถามว่าทำอย่างไรจะเข้าถึงความเป็นสมณะที่หนึ่งที่สองสามสี่ท่านก็เลยพูดสั้นๆว่าอากาเสวะปะทังนัตถิสมโนนัตถิพาหิโรบนอากาศไม่มีรอยเท้าฉันใดนอกจากศาสนธรรมสมณธรรมในศาสนานี้จะไม่มีสมณะที่หนึ่งสองสามสี่คือตั้งแต่โสดาบันไหนไม่มีแต่เขาทำได้นะมีสมาธิเป็นฌานหนึ่งสองสามสี่เขาก็ทำได้ไม่ต้องเกี่ยวกับศาสนาพุทธของเรามันเป็นอย่างนั้นทีนี้คนนี้แกก็เลื่อมใสก็เลยมาบวชในศาสนาอื่นที่เขาดังๆเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่อย่างเก่าศาสนาที่เราสวดเมื่อกี้นี่คันธนาถบุตรเนี่ยที่ลากเลือดอาเจียนตายเนี่ยสมัยพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้ศาสนาพุทธของเราหมดนะในประเทศอินเดียอาตมาไปอินเดีย5-6 ครั้งเนี่ยสังเวชใจตั้งใจจะไปเป็นเดือนเป็นคารวาสพกเงินไปเป็นแสนที่ว่าจะเที่ยวไปจนทั่วอินเดียนี่แกอยู่มันสักเดือนหนึ่งอยู่ได้15 วันมันไม่มีอะไรให้หน้าอยู่เลยได้แต่ไปกราบสถานที่ต่างๆไปนั่งระลึกถึงพระพุทธเจ้าร้องไห้ซะที่หนึ่งสบายใจไปเห็นพระเดินอยู่กลางทุ่งพระจากไต้หวันสีแดงดีใจเราจากประเทศไทยไปตั้งหลายปีจะกลับบ้านก็ไม่กลับมาเที่ยวบ้านพระพุทธเจ้าดีกว่าจะหมดเวลาจะกลับไปทำงานเห็นพระมาดีใจบอกแท็กซี่นี่ขับไปนู่นไอ้ซีเย็นโดโลเห็นไหมนู่นผ้าเหลืองๆพาฉันไปตรงนั้นแท็กซี่แขกเขาพาไปถึงตั้งใจจะไปกราบพระเพราะเราจากบ้านมานานจะถวายสิ่งที่ควรถวายท่านเข้าใจว่าเป็นพระไทยไปถึงไม่ใช่พระไทยเป็นพระเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเห็นคนหนุ่มคนสาวเดินแห่เอามือชี้หน้าถือก้อนดินทำท่าจะขว้างถือไม้ค้อนฟูตาการีเอาพูดภาษาอินเดียฟูตาไปว่าผีการีไปว่าผีร้ายเขาเห็นพระเป็นผีเลยบ้านเราทั้งกราบทั้งไหว้ใส่บาตรเมืองอินเดียไม่มีใครจะใส่บาตรแต่ศาสนาที่เราพูดถึงเมื่อกี้ที่ศาสดาได้อาเจียนออกมาเป็นเลือดตายเขายังนับถืออยู่อย่างเก่ายิ่งเข้มข้นที่เมืองปาวาอาตมาเดินไปศาสนาพวกเนี้ยคนยังไปกราบไปไหว้สร้างตึกหินอ่อนให้ใหญ่โตคือเขาถือเข่งจนคั่งนะอย่าลืมว่าเข่งมันจะดีเลยนะความดีแก้ผ้าคนเลื่อมใสว่าเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้ก็ยังมีพวกแก้ผ้าเป็นซึ่งพวกฝรั่งก็ยังไปแก้ผ้าด้วยเป็นฝูงเลยอาตมาเดินเข้าไปจะถ่ายรูปเขาบอกมือเขาไม่ให้ถ่ายคือดูแล้วหน้าอับอายเราไปเราอายเขานะไม่ใช่ว่าเขาอายเรามีแต่เราคนเดียวนุ่งผ้าเดินเข้าไปปนเขาเพิ่นยางมาหัวหนาใหญ่เพิ่นถือเต้าน้ำกับแส้จามจารีภาษาบาลีว่าจามารีภาษาอังกฤษว่าแจ็คคือเป็นหางงูน้ำแข็งอยู่บนภูเขาหิมาลัยสูงๆมันไต่ไปตามน้ำแข็งหางมันเป็นพวงตุผลมันนี่ละเอียดเงินเมื่อหางเป็นพวงแต่เป็นงูเขาเรียกว่าจามารีภาษาแขกภาษาอังกฤษว่าแจ็คพวกเราอ่านในหนังสือนครกันนางขุดสดีซื้อผ้าที่แต้มเป็นลายไปเชิญนางมัตสีกลับคืนมาในป่านั้นมีผ้ามีลายต่างๆแล้วก็เล่าถึงลายมีรูปจามารีและมอมไม้เห็นอมไตปีนคือลายมังกรเรือลายเทพเป็นคือกันเทอย่างนี้ก็เป็นแต่พระพุทธเจ้าท่านปรับอบัติน่าจะบอกให้เล่นเสียงยาวๆท่านปรับอบัติเลยไม่เทศจึงได้ฟ้องมันหลายหูหลายอาตมาเป็นคนรักสัตว์จามารีมอมไม้เห็นอมไตปีนคือลายมังกรเรือหลายหลากจะกระผากแรงยุ่งย่องไล่ไปนี่ก็เครื่องขึ้นถึงจะจบ
ในรูปจามรีเนี่ยหัวหน้านิคันแต่ไม่ใช่นิพนธ์ตรงนู้นนะลูกศิษย์ใหญ่เขาเดี๋ยวนี้ดังๆเขายกย่องมากในเมืองป่าวาเขาว่าเป็นพระอรหันต์เลยแกไม่นุ่งผ้าสร้างกุฏิหินอ่อนแกถือเต้ากาเดินมากับแท้หางจุลีเดินมาอาตมาก็ยกกล้องจะถ่ายเขาบอกมือไม่ให้ถ่ายยังมองแซะมาบ่นุ่งผ้าเลยบักหำหน่อยเพิ่นฟัดกันฟอกแรกมาว้าคือขัดแต่ว่าถ่ายแล้วเราบอกมือว่าให้ถ่ายก็เลยไม่กล้าถ่ายนั่นเขายังกราบยังไหวอยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่าบุกเข้าถึงระดับโสดาบันหาไม่ได้พอพระพุทธเจ้ากลับใจอุบาลีลูกศิษย์คนโปรดเนี่ยลูกศิษย์คนโปรดมากล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าต่อหน้าถึง100 บทแกก็ลากเลือดอาเจียนออกทีนี้มาดูพระพุทธเจ้าเราลูกศิษย์สลัดไปต่อหน้านี้นะรู้สึกอาตมาจะเขียนอยู่ในนี้อยู่เหมือนกันสุนัขขัตตะลิชวีบุตรเป็นบุตรของกษัตริย์พวกลิชวีมาบวชกับพระพุทธเจ้าเดินไปกับพระพุทธเจ้าดีๆไปพบอาเจลกพวกหนึ่งมันมีนักบวชหลายยี่ห้อในอินเดียพวกปริพาชกดิพวกเดลถีปริพาชกอาเจลกชัดดินเยอะแยะพวกนักบวชเหล่านี้ที่นี่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าชื่อว่าสุนัขขัตตะลิชวีบุตรเดินตามหลังพระพุทธเจ้าไปบวชเป็นพระเลยนะไปเห็นพวกอาเจลกกลุ่มหนึ่งเขาถือเขาเรียกว่าสุนัขเขาวัดประพฤติตนเหมือนสุนัขเอาเดินด้วยหัวเข่ากับข้อศอกไม่เดินด้วยเท้าพอภาษามันเท่าว่าประพฤติเหมือนหมาสุนัขเขาวัดอาหารก็เอามือกอบกินเอามือนี่กอบกินอาหารไม่ใช้ภาชนะใดๆคนนี้เดินตามหลังพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระภิกษุพอเหลือบไปมองเห็นก็เลื่อมใสนู่นจริงจะดีเพราะเข่งเหลือเกินพระพุทธเจ้าไม่เห็นจะเข่งจะคัดอะไรเลยใช้ไม่ได้ก็พูดขึ้นมาต่อหน้าพระพุทธเจ้าเลยว่าปฏิปทาอย่างนั้นเป็นปฏิปทาที่น่าเลื่อมใสที่ประเสริฐมากน้อยสันโดษแต่พวกเรานี่เป็นผู้มากก็ผมจะขอลาไปบวชกับพวกที่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราไม่ได้สัญญากันกับเธอว่าเธอจงมาบวชกับเราแล้วก็จนบวชต่อไปจนตายเธออยากไปก็ไปเถิดก็บอกให้พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ให้ดูต่างๆพระพุทธเจ้าบอกเราก็ไม่ได้สัญญากันกับเธอว่าจะต้องแสดงฤทธิ์ให้เธอดูเธอจึงบวชไปนานๆเราจะแสดงหรือไม่แสดงก็ตามแต่อมตะธรรมที่เราประกาศไปนั้นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงฤทธิ์ตรงเดชนี่ว่ากันไปกันมาคนนี้ก็พละจากพระพุทธเจ้าไปแล้วก็ไปบวชพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอีก7 วัน อาเจลกคนนี้เขาจะตายเพราะโรคอารัสกะภาษาบาลีว่าอารัสกะแปลว่าอาหารไม่ย่อย7 วันเขาจะตายแล้วจะเอาไปทิ้งที่ป่าช้าแล้วจะกลายเป็นอสุรกายเป็นกาลัญชิกาสูงตัวใหญ่ๆมีปากอยู่บนหัวท่านทั้งหลายลองคิดดูเลยน่ากลัวขนาดไหนตัวสูงๆใหญ่ๆปากอยู่บนหัวชื่อว่ากาลัญชิกาสูงพระพุทธเจ้าบอกไว้เนี่ยที่เธอจะไปบวชอีก7 วันเขาจะตายคนนี้ก็รีบศึกจากพระพุทธเจ้าต่อหน้าไปบวชแล้วก็ไปบอกอาจารย์ด้วยว่าสมณโคดมบอกว่าท่านจะตายภายใน7 วันเป็นโรคอารัสกะโรคอาหารไม่ย่อยท่านระวังดีๆนะอย่าให้มันตายคำพูดของสมณโคดมจริงจะไม่ถูกต้องเราจะได้เยาะเย้ยอย่างเต็มที่อย่าไปกินอะไรคนนี้ก็ระวังแต่ระวังยังไงมันก็ต้องตายท้องอืดขึ้นอาหารไม่ย่อยแน่นไปหมดเลยไม่มีโรงพยาบาลจะไปดูดย่อยออกมา7 วันแกก็ตายจริงๆแล้วก็ไปทิ้งในป่าช้าต่อมาก็เป็นกาลัญชิกาสูรท่านไม่ได้หึงไม่ได้หวงอย่างนี้เรียกว่าไม่ได้มีวันณมัชฌริยะอูลมัชฌริยะจะมาก็มาจะไปก็ไปท่านเดินเข้ามาในวัดนี้ท่านจะเห็นป้ายเขียนไว้ที่ต้นไม้เพื่อนเอ้ยจะมาก็มาจะไปก็ไปตามใจปรารถนาอยู่ที่นี่เราไม่ค่อยได้ชักชวนใครบอกเลยที่ไหนดีๆก็นิมนต์ไปแล้วมีอะไรดีๆก็เอามาเล่าขานเสิร์ฟกันฟังมาแลกมาเปลี่ยนนะเอามาปรับมาปรุงการประพฤติปฏิบัติให้มันดีมันงามแก่บ้านแก่เมืองแก่ศาสนาของเรามีลักษณะที่เรียกว่าจาคะเนี่ยมันกว้างมันไกลมันจะไปปราบอันนี้ที่เล่ามาให้ฟังในเพื่อเปรียบเทียบให้รู้ระดับอริยชนชั้นต่ำๆก็จะก้าวล่วงสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเราจะได้เข้าใจว่าไม่มีการที่เราจะต้องมาขัดแย้งกันภายในสังคมอันมายมากหลากหลาย
อันแตกต่างกันแต่จะอยู่ด้วยกันได้ด้วยความกลมกลืนสนิทแนบด้วยอำนาจแห่งธรรมคือเมตตาปราณีและจาคะการรู้จักเสียสละปล่อยวางทั้งภายนอกภายในเราทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันมานี่จนมาถึงวันนี้ขึ้นยกสุดท้ายแล้วมีอะไรเกิดขึ้นที่เคยทุกข์ยากลำบากคืนขมอดทนกัดเคี้ยวกัดฟันต่อสู้มาตั้งแต่วันแรกๆบัดนี้มันก็ได้เข้าที่เข้าทางพอที่ท่านจะมองเห็นอะไรได้แล้วครั้งแรกเรายังไม่คุ้นเคยเราฝืนเราทวนเรียกว่าภาวิตกายอบรมกายเพราะเราจะต้องจัดการกับกายตั้งแต่การเป็นอยู่การหลับนอนการนั่งการนุ่งห่มทุกอย่างไม่เหมือนเก่าแล้วเอามาอบรมใหม่กินก็ครั้งเดียวในภาชนะอันเดียวอาหารก็ไม่ได้เลือกตามอกตามใจเอาปนกันไปครั้งแรกเราก็ผะอืดผะอมนั้นเป็นการภาวิตกายในขณะเดียวกันต้องมารักษาศีลที่อยู่ด้วยกันเป็นสังคมจำนวนมากให้อยู่ในภาวะปกติเป็นหนึ่งเดียวจึงเรียกว่าศีลสีลังสีราวิยะภาวะปกตินั่นคือศีลครั้งแรกมันก็เลยขัดแย้งเป็นทุกข์แต่ก็อดก็ต้องทนฟื้นไปเข้าวันที่สองเข้าวันที่สามกายได้รับการพัฒนาท้องไส้ก็อยู่ที่การนั่งก็เริ่มจะคุ้นเคยนั่งได้นานๆบางครั้งก็ลืมเจ็บลืมปวดไปนอกจากนั้นการเคลื่อนการไหวมันก็เข้าที่ไม่กระทบกระทั่งมีระบบระเบียบขึ้นเราก็จะเห็นการพัฒนาภายนอกเข้ามาภาวนาภายนอกตั้งแต่กายมาสู่ศีลเฉพาะส่วนตัวแล้วก็มาเกี่ยวกับสังคมโดยรอบเข้าที่ต่อมาก็พัฒนาภายในรัฐออกไปประสานรัดกันกับภายนอกอบรมทางกายฝึกทางกายฝึกนั่งฝึกกินฝึกนอนฝึกตื่นต่อมาก็ฝึกความเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างไม่กระทบกระทั่งค่อยไปค่อยมาค่อยพูดค่อยจารักษากิริยามารยาทในขณะเดียวกันภายในเราก็ฝึกจิตภาวิตจิตและก็ฝึกปัญญาภาวิตปัญญาทั้งฟังทั้งคิดทั้งควบคุมทั้งข่มใจทั้งสำรวมใจมันก็เลยประสานกันตั้งแต่หยาบภายนอกเข้ามากับหยาบภายในออกไปประสานกันมาเข้าวันที่สามเข้าวันที่สี่บรรจบกันตาก็พอเหมาะได้ยินเสียงระฆังก็ตื่นง่ายไม่หนักหน่วงการกินก็พอดีตักแต่ภาชนะก็พอดีไม่มากไม่น้อยการเป็นอยู่ร่วมกันก็น่ารักมีระเบียบขึ้นมันก็ละเอียดเข้ามาจิตใจก็เข้าระบบอีกแต่ก่อนเคยวิ่งว่อนไปว่อนมามันกัดมันกุ้มเหมือนถูกมาลงเข้าคุกมาขังใส่คุกแต่บัดนี้มันค่อยๆอ่อนตัวลงจิตจะพบความสงบบ้างบางคนละลึกย้อนหลังไปนั่ง2 ชั่วโมงก็เหมือนเราดูหนังเรื่องใหญ่ๆเรื่องหนึ่งหนังชีวิตไม่ใช่ชีวิตใครชีวิตเรานี่แหละนั่งลงมาเมื่อคิดโน่นคิดนี่ก็ดูมันท่านบอกให้รู้เราก็รู้นั่นอบรมจิตอบรมปัญญาเอาความรู้เหมือนเอานกไปต่อนกมันคิดทีนึงก็รู้ทีนึงมันคิดอีกก็รู้อีกเนี่ยเอารู้ไปต่อรู้ในที่สุดความรู้ก็มากขึ้นปัญญาที่รู้เข้าไปในกองสังขารก็มากขึ้นในที่สุดมันก็มาบรรจบกันเข้าท่าพออยู่บางคนใจอ่อนโยนบางคนคิดถึงพ่อแม่บางคนคิดถึงบ้านเมืองสังคมเพื่อนฝูงทำอย่างไรเราจะมีสังคมอย่างนี้มีระบบระเบียบอ่อนโยนเมตตาปราณีต่อกันความคิดอย่างนี้มันเกิดขึ้นความเข้าใจอย่างนี้เกิดขึ้นบางคนได้พบความสงบมีความสุขมองไปในวันข้างหน้าเกิดกุศลสังกัปปะเราควรจะทำอย่างนั้นจะพูดอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นบางคนเริ่มจะเกิดความเสียดาย7 วันมันน้อยเหลือเกินไม่พอมันก็รู้สึกว่าเรามีภาระมากทำอย่างไรเราจะได้มาเดินบนถนนสายนี้อย่างชัดเจนอย่างโดดเด่นจนนึกอยากจะบวชขึ้นมาการบวชนั้นเนี่ยคือการเปลี่ยนจากถนนแห่งชีวิตเส้นหนึ่งที่ขรุขระที่เต็มไปด้วยความรกรุงรังอุปสรรคเพื่อจะออกมาสู่ทางตรงมีนะที่นี่เราก็ต้องมารู้จักสิ่งที่เรียกว่าบารมีมันมีถึง3 ระดับบารมีธรรมดาภาษาบาลีว่าปารมีแปลว่าการสั่งสมให้มันมีขึ้นเมื่อมันมีมากขึ้นก็เป็นอุปปารมีอุปปารมีนี่แปลว่าสิ่งที่เราสั่งสมไว้น่ะมันได้ซึมซาบเข้าไปอุปะแปลว่าเข้าไปปารมีคือสั่งสมจนเข้าไปเป็นจริตนิสัยบางคนเคยสั่งสมมาตั้งแต่ชาติก่อนๆพอประมาณ
มาวันนี้ก็ได้เข้าไปในหัวใจอีกลึกกว่าเก่านิสัยที่เคยมีมาแต่ก่อนก็เกิดความพอใจยินดีอยากฝึกอยากหัดอยากกระทำตนให้ดีงามบางคนเหมือนกับน้อมจิตไปอยากบวชแต่ละครั้งในวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วมีคนบวชทุกปีไม่มาบวชที่นี่ก็บวชที่อื่นเป็นชีบ้างเป็นพระบ้างมีหลายคนเรียกว่าอุปปารมีมันเกิดขึ้นคนหนึ่งเขียนจดหมายมาตั้งแต่พัทลุงมาอบรมวัดเคลื่อนที่อย่างนี้7 วันกลับไปบ้านบวชเลยอยู่ที่สุราษฎร์แล้วก็มีอีกหลายๆคนบวชเป็นชีหลายๆคนบวชเป็นพระหมายความว่าบารมีที่เราเคยมีอยู่เรามารดน้ำมาพรวนดินมาใส่ปุ๋ยให้คุณงามความดีมันก็เลยเกิดงอกงามขึ้นมาอีกถึงระดับหนึ่งเรียกว่าอุปปารมีครั้งแรกมันยังไม่มีแล้วก็ฝึกให้มันมีฟื้นให้มันมีในที่สุดค่อยๆซึมซาบเข้าไปสุดจิตตัวใจเรียกว่าอุปปารมีระดับกลางทีนี้ถ้ามันสูงถึงที่สุดก็เรียกว่าปารมัตถปารมีปรมะแปลว่าสูงสุดอัฏฐะแปลว่าประโยชน์ปารมัตถประโยชน์สูงสุดที่ได้สั่งสมไว้กลายมาเป็นประโยชน์สูงสุดเราสั่งสมอะไรไว้มันก็จะมากด้วยสิ่งนั้นสูงขึ้นทีนี้มันยังไม่มีเอาละมันยังไม่มีวันนี้ครั้งนี้ก็ถือว่ามาเริ่มทำให้มันมีเราทั้งหลายก็เลยมีบุญได้สั่งสมอบรมกันมาแต่ก่อนได้ร่วมกันมาจึงมาพร้อมกันมากๆผู้ที่ยังไม่มีก็เริ่มจะให้มันมีของน้อยจะไปสู่ของมากมาจากของน้อยๆของใหญ่ๆก็มาจากของเล็กๆค่อยๆพัฒนาขึ้นไปมันเป็นอย่างนั้นแหละคุณงามความดีก็เหมือนกันบางท่านไม่ได้ตั้งใจมาเล่นมาหัวกับเพื่อนเฉยๆมุ้งก็ไม่มีมาผ้าขาวก็ไม่มีของที่จะใส่อาหารกินก็ไม่มีมาเล่นเฉยๆมาเห็นเพื่อนเห็นฝูงมากๆเกิดความเปลี่ยนแปลงทางจิตวะคือสิก็คักไว้บ่มื้อดอกไว้บวชทั้งหมู่กันน้าเว้ยบวชเล่นก็ได้บ่เคยบวชจักเทื่อลองเบิ่งบ่ได้ขี้ลายไทเป้บ่ได้ศาสตร์นี่บวชนำเพิ่นเทื่อนึงพอบวชเข้ามาแล้วก็เฮ็ดจังได๋บาดนี้ตกหมูแห้งเป็นแห้งตกหมูกาเป็นกาตกหมูขาซอยขาพ่ายส้นตกหมูโจรซอยหามไหเหล่าเพิ่นว่าตกหมูขุนซอยขุนจูมาหมู่เพิ่นมานั่งสมาธิโตสิเฮ็ดจังได๋อยู่บาดธาตุดูก็เป็นตาอยากอายบัดไปนั่งอยู่ซื่อๆสิบ่ได้บ่คึดขึ้นมานั่งคุยกันเป็นหนุ่มเป็นสาวคุยกันได้ทั้งคืนยันสว่างตกหมูแห้งเป็นแห้งพอนั่งไปนั่งมาจะลุกก็นึกอายบ่ซุ่มมุนอยู่ปัดนั่งสำราบอยู่พิธีไล่ตายแต่ห้องแต่ปัดนี่นึกอายตัวนี้ได้ประโยชน์อะไรเอาประโยชน์จากกิเลสฟังให้ดีนะกิเลสก็มีประโยชน์ตัณหามีประโยชน์ทิฏฐิมีประโยชน์มีทิฏฐิในตนเองมีมานะที่เรียกว่าอัตตมิมานะอติมานะถือตนอย่างยิ่งใหญ่อย่างสมมติว่าเรามานั่งอยู่กับเพื่อนครั้งแรกก็ว่าจะนั่งเล่นดอกสมมุติเอาว่ามันเพิ่นจะพานั่งจักเล็กจักหน่อยตากมาแก่ๆกันบ่พาลุกจักเทื่อบาดนี่ใช่จังได๋ครูบาดสิถ้ามันหลงทางเข้ามาจังสี่จะเว้ยมองดูเพื่อนเขาก็ไม่ลุกงูก็สิคือกันกับโตบาดนี่ซุ่มมันก็อยากลุกเกือบตายอยู่กับบ่จักจักอายเฮาอยู่คือกันบาดนี่ก็เลยมีมานะขึ้นมาเขาเป็นอะไรก็คนเหมือนกันหายใจเอาอากาศเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันไม่ใช่เหล็กใช่ขางทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ถ้าเขาไม่ตายเราก็ควรไม่ตายคนอื่นก็คิดอย่างนั้นตรงนี้พระพุทธเจ้าว่าเราเกิดมาจากมานะอาศัยมานะเนี่ยฟังดูสิท่านบอกว่ามานะนิสยังครั้งแรกมานะสัมภูตังเราเกิดมาพร้อมกับมานะคือความถือเนื้อถือตัวว่าตัวดีตัวเก่งไม่ใช่คนอ่อนแอกับเขาอะไรพวกนี้ทีนี้ก็เลยได้อาศัยตัวเนี้ยมานะนิสยังอาศัยมานะอีกจะลุกก็ลุกไม่ได้เพราะมานะนี่ถือตัวแต่คนไทยเราใช้ภาษาสับสนนะถ้ามานะคนไทยเราเนี่ยคิดว่าขยันแหมอุตส่าห์มานะเหลือเกินว่าอย่างนี้คำว่ามานะนี่เข้าใจใหม่นะภาษาบาลีแปลว่าถือตัวอย่างยิ่งใหญ่อติมานะอัตตมิมานะถือตนเองยิ่งกว่าเขาถือตนเองสม่ำเสมอเขาก็มีต่ำกว่าเขาก็มีทีนี้พระพุทธเจ้าของเราว่าอาศัยมันเหมือนกันมานะนิสัยอย่างได้อาศัยมานะเรามาทำความเพียรนี่ก็อาศัยมานะแต่ยังนะเมื่อทำไปจะต้องทิ้งตัวนี้
เมื่อจะเข้าถึงธรรมต้องทิ้งตัวนี้คือไม่เก่งกว่าใครเลยเราแล้วก็ไม่โง่กว่าใครไม่มีใครจะเปรียบเทียบเขากับเราไม่เหมือนกันท่านก็เก่งของท่านดีของท่านเราทำอย่างนั้นไม่ได้แต่สิ่งที่เราเป็นอยู่ในท่านอาจจะไม่เหมือนเราก็ได้ไม่มีอาการที่จะไปเปรียบเทียบเมื่อกี้เราสวดใช่ไหมล่ะเขาสวดเมื่อกี้ที่เขาสรรเสริญพระพุทธเจ้าอนุปมัสสะไม่มีผู้ใดที่จะเปรียบเทียบไม่ไปเปรียบเทียบกับใครๆที่นี่ตัณหาก็เหมือนกันอาศัยตัณหาสัมภวังตัณหาสัมภูตังตัณหาสัมภวังเราเกิดมาจากตัณหาพร้อมกับตัณหาตัณหานิสยังเราได้อาศัยตัณหานี้ฟังให้ดีนะเดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงตัณหาแล้วไม่ดีหมดเลยก็เลยกระทบต่อหลักการของพุทธศาสนาตลอดสายถ้าไม่อยากแล้วจะไปทำอะไรไม่ต้องไปทำมาหากินไม่ต้องไปทำไร่ทำนาไม่ต้องไปค้าไปขายไม่อยากนี่พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้อยากมันไปทุกข์เป็นอย่างไรบาดนี่ขี้เกียจยังมีความสุขนอนถ่าตายคนตัวบาดนี่อย่าลืมนะใช้ประโยชน์จากตัณหาเรียกว่าซับดิเมตเราพูดกันอยู่บ่อยๆคือสิ่งเดียวกันนี่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์จะมีคำว่าวิสังหาราหารังเอเกเอจะโอสทังยาพิษอันร้ายแรงของคนโง่นี่แหละพวกหนึ่งแต่เป็นโอสถอันประเสริฐของอีกคนกลุ่มหนึ่งตัณหาที่ว่าไม่ดีนี่แหละแต่มันกลับดีสำหรับผู้ที่รู้จักใช้ตัณหาที่มาปฏิบัติธรรมกันเลยเนี่ยมาด้วยตัณหาบางคนอยากดีบางคนอยากเป็นพระอริยเจ้าอยากเข้าใจธรรมะอยากเป็นโสดาบันอยากเป็นสกิทาคามีอนาคามีบางคนอยากได้ฤทธิ์เดชอยากมีตาทิพย์อยากมีหูทิพย์บางคนอยากได้เลขจะพูดได้หลัก นั่งสมาธิไปก็โอ้ยเห็นเลขคือมันวางให้ในท้องอยู่ในใจเพราะได้ถือจังหวัดได้ใส่หนี้เกษตรสหกรณ์เอาไปซื้อรถตุกๆให้ลูกจะขั้นบางคนก็คิดไปก็อาศัยตัณหาจึงได้ลงบ้านลงเรือนมาบางคนก็อยากได้บุญชาตินี้อาภัพคับแค้นไม่ได้ทำบุญไว้ก่อนฉันจะไปสั่งสมบุญเอาอะไรอยากได้อะไรก็อยากได้เถอะเอาความอยากได้มาใช้ประโยชน์ก็เลยมาปฏิบัติธรรมปฏิบัติไปพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตัณหานิสยังเราได้อาศัยตัณหาแต่เสร็จแล้วตัณหาปหาตัพพังจะต้องประหารจะต้องฆ่าจะต้องละตัณหานี่เสียตรงที่จะละตัณหาเนี่ยจะมีปัญหาเราจะละอย่างไรถ้าละมันแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมฟังให้ดีมานะก็เหมือนกันมานะสัมภวังมานะนิสัยยังมานะปหาตัพพังเราเกิดมาพร้อมกับมานะเกิดมาจากมานะคือความถือตัวแล้วเราได้อาศัยมานะความถือตัวอันนี้สุดท้ายเราจะต้องประหารต้องละมานะเสียฟังให้ดีอีกพระพุทธเจ้าเดินไปในชนบทแห่งแคว้นโกศลกับภิกษุทั้งหลายผ่านเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งป่าสาระพระพุทธเจ้าได้บอกว่าภิกษุทั้งหลายในป่านี้เมื่อก่อนเป็นนครเป็นเมืองคับคั่งไปด้วยผู้คนพระพุทธเจ้าชื่อกัสสปะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในเมืองนี้มีอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่าภเวสีมันหมู่พวก500 คนเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอยู่มาวันหนึ่งภเวสีนี้คิดขึ้นมาว่าเราอยู่ไปกับเพื่อนเป็นอุบาสกเข้าถึงพระรัตนตรัยธรรมดานี่มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรวิเศษดีกว่าเพื่อนถ้าจะไหนเราจะสมาทานทำอันยิ่งกว่านี้เพื่อให้มันดีกว่าเพื่อนนั่นเขาเอาอะไรเขาเอาตัณหาของเขามาปราบตัณหาเขาเองเรียกว่าตัณหานิสยังอาศัยตัณหาตอนนี้ยังอาศัยตัณหาอยู่ก็เลยบอกหมู่บอกเพื่อนว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายหมู่คณะบัดนี้ขอท่านจงจำเราไว้เราจะไม่ถือเพียงศีล 5มันจะยังแค่นี้ย่ำตอกเพียงแค่นี้เราจะสมาทานอุโบสถศีลเราจะไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาลอุโบสถศีลตลอดอันนี้เขาถือตัณหาเพื่อจะให้เก่งกว่าเพื่อนเขาก็สมาทานแล้วก็ถือเอาต่อมาเพื่อนทั้งหลายในหมู่บ้านนั้น500 คนก็บอกว่าทำไมสัมภเวสีถือได้ศีล 8เราก็จะเอาบ้างจะเก่งสักแค่ไหนภเวสีแน่หมอนี่ก็เอาตัณหาขึ้นมาอีกแล้วทั้ง500นี่ก็สมาทานอุโบสถศีลตลอด
ทีนี้พระเวสสีก็นึกต่อไปว่าพวกนี้มันก็เก่งเท่ากับเราเลยเว้ยเราถือได้มันก็ได้ถ้าอย่างนั้นเราต้องยิ่งกว่านี้อีกเอาอีกแล้วก็เลยว่าแต่นี้ต่อไปขอท่านทั้งหลายจงจำเราไว้ว่าเราจะบวชถือศีลแห่งพระภิกษุในศาสนานี้เราจะสละครอบครัวของเราเย้าเรือนของเราว่าแล้วก็บวชเลยคือต้องการให้มันเก่งกว่าพวกนี้ตัณหาเป็นเครื่องมือเพื่อจะปราบตัณหาเป็นระดับเยี่ยวมาอีกปีต่อมาพวกนี้ก็นึกกันมาได้ว่าทำไมพระเวสสีบวชได้เราก็บวชได้สินะจะเก่งสักขนาดไหนพระเวสสีก็มีลูกมีเมียมีอะไรเหมือนกับเราทั้ง500นี่ก็พากันสมาทานอุโบสถนั้นแล้วต่อมาก็ไปขอบวชเป็นพระด้วยกัน5 รูปพระเวสสีก็นึกต่อไปอีกว่าถ้าอย่างไรบวชมันก็เท่ากันหมดแล้วเราจะต้องเก่งกว่าพวกนี้ขอลาอุปชาอาจารย์ศึกษาธรรมมาควรแล้วกระผมขอปลีกตัวออกไปอยู่ในที่เร้นปหิตัดโตเป็นบุคคลผู้ส่งออกไปเพื่อจะฝึกตนก็ลีกจากพวกไปกระทำความเพียรทำไปทำมาไม่นานนักพระเวสสีสำเร็จเป็นพระอรหันต์หลังจากนั้นทั้ง500ภิกษุนี่บอกว่าพระเวสสีไปได้เราก็ไปได้ขออบรมกรรมฐานก็ไปทำความเพียรเอาไปมาทั้ง500เนี่ยก็กลายเป็นพระอรหันต์ไปหมดดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาศัยตัณหาเจริญกุศลธรรมหลังจากนั้นก็ละตัณหาอาศัยตัณหาไปปราบตัณหาบางทีท่านก็ใช้คำว่ามานะถือตัวแข่งดีถือไปถึงจุดนั้นมันก็ทิ้งมันเองเพราะฉะนั้นพวกเรามานี่ถ้าพอจะใช้ตัณหาบ้างก็ใช้นะยังมีอีกเพื่อนของพระอานนท์เป็นนักบวชนอกศาสนาสู่ถัดกันไปเป็นนักบวชนอกศาสนามาถามพระอานนท์ว่าท่านอานนท์ผู้เจริญการประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของท่านเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อละฉันทะคือความพอใจอ้าวละอย่างไรละฉันทะพระอานนท์ก็บอกว่าละฉันทะด้วยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาพอใจฝักใฝ่ใคร่ครวญภาคเพียรพอใจฝักใฝ่ภาคเพียรใคร่ครวญนี่ในเมื่อท่านกล่าวว่าจะประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อละความพอใจคือฉันทะแล้วท่านก็ยังคว้าเอาฉันทะมันจะไปละฉันทะได้อย่างไรพระอานนท์ก็เลยย้อนสอนคืนว่าตัดชั้นโตอนิยาอานิงเหมือนเอาลิ่มปอกลิ่มมีลิ่มใหญ่ๆคาอยู่ก็เอาลิ่มเล็กๆตีจีมเข้าไปใกล้ๆมันพอมันอ้ามันก็ดึงอันใหญ่ออกมาช่างไม้ผู้ฉลาดย่อมตอกลิ่มด้วยลิ่มเพื่อจะดึงลิ่มออกมาชั้นใดบุคคลผู้มีปัญญาก็เจริญอินทรีย์เพื่อปราบอินทรีย์เจริญฉันทะเพื่อจะปราบฉันทะเจริญความพอใจเพื่อจะละความพอใจคนนี้ก็ยังงงขึ้นมาเองท่านก็เลยบอกว่าสมมุติว่าท่านต้องการจะมาสู่อารามนี้ก่อนที่ท่านจะมาสู่อารามนี้ท่านทำอย่างไรผมก็ต้องคิดจะมาซะก่อนในเมื่อท่านคิดจะมาแล้วเป็นอย่างไรก็พอใจที่จะมาเริ่มต้นด้วยความพอใจเมื่อพอใจที่จะมาแล้วก็ฝักใฝ่พยายามจะมาให้ได้ฉันทะแล้วนะวิริยะก็ภาคเพียรจิตตะก็ฝักใฝ่วิมังสาใคร่ครวญผมก็ต้องพอใจซะก่อนแล้วก็ใฝ่ใจหลังจากนั้นก็ภาคเพียรเดินมาจนมาถึงอารามเมื่อมาถึงอารามแล้วความปรารถนาความพอใจที่จะมาอารามนี้ยังมีอยู่หรือไม่หมดไม่รู้จะพอใจอยากมาทำไมมันถึงแล้วชั้นใดก็ชั้นนั้นประพฤติพรหมจรรย์นี้เพื่อละความพอใจแต่อาศัยความพอใจนี้พยายามไปจนถึงการละความพอใจท่านทั้งหลายมาที่นี่พอใจจะมาไกลบางท่านอาตมาเห็นแล้วสงสารนะพ่อแก่แม่เฒ่าบางคนขึ้นรถหลายทอดหลายตอนจากสิงห์บุรีจากสุพรรณบุรีปทุมธานีป้ายไกลๆบางทีหลงเลยไปอีกก็มี
บางท่านมาจากนู้นสุราษฎร์มาจากนครศรีธรรมราชจากเมืองลุ่งมาจากภาคใต้มาไกลๆมาด้วยความพอใจอยากถึงแต่เมื่อถึงนี้ความอยากที่จะถึงพอใจที่จะมาให้ถึงมันหมดไปแล้วนี้ก็เหมือนกันเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาปราบกันโดยเสมองดูสามเณรน้อยๆมองดูคนอื่นวันเณรน้อยๆนี่ทำไมตื่นมาเจริญสมาธิได้เขาก็คนเหมือนกับเราทั้งนั้นก็มองดูแม่ใหญ่แก่ๆเท่าๆอายุของท่านก็มากแล้วเลี้ยงลูกจนเต็มบ้านเลี้ยงหลานจนเต็มเมืองกระดูกกระเดี่ยวคดงอหมดแล้วทำไมจึงอดจึงทนเหลือเกินแล้วเราล่ะนี่ปลุกเรามันขึ้นมาหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเกิดความเข้มแข็งขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าปราบอินทรีย์ด้วยอินทรีย์เหล่านี้อินทรีย์บางอย่างเป็นอินทรีย์ของกิเลสความเป็นใหญ่เอาที่นี้วกมาถึงการเจริญอานาปานสติดังกล่าวเมื่อกี้เราพูดถึงเราสวดกันว่าอานาปานสตินี่สันโตปณีโตอักเสจนะโกสงบปราณีตชื่นใจอาเสจนะโกนี่แปลว่าเย็นชื่นใจถ้าเราเจริญอานาปานสติดูลมหายใจเข้าใจออกเนี่ยทำให้มันถูกนะมันจะมีความพอใจไปเป็นลำดับมันจะเตรียมเอาความสดชื่นไว้ให้แก่เราอยู่ตลอดสังเกตให้ดีๆเมื่อกี้ในสูตรนี้ท่านบอกว่าถ้าเธอทั้งหลายจักพึงหวังปรารถนาว่ากายของเรานี้อย่าได้ลำบากตาของเราอย่าได้ลำบากจิตของเราก็จักพึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงเพราะความไม่ยึดมั่นเธอจงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้เลยนี่ไม่ต้องเอาภาษาบาลีมาพูดว่าแต่เฉพาะภาษาไทยท่านบอกว่าให้ทำไว้ในใจดีๆนะไม่ใช่ทำเล่นๆอยากให้กายไม่ลำบากเดี๋ยวนี้นั่งสมาธิรู้สึกกายลำบากไหมปวดแข้งปวดขาตึงเครียดปวดร้าวไหมมันร้อนไหมมันปวดหัวไหมนั่นกายลำบากแล้วตาเป็นอย่างไรบางท่านนั่งสมาธิปวดเบ้าตาเหมือนตาจะหลุดตาลำบากไหมบางท่านเพ่งจ้องมองไปจนน้ำตาไหลก็มีมันลำบากไหมทำอย่างไรตานี้จะไม่ลำบากกายจะไม่ปวดร้าวทำอานาปานสติให้ดีๆสังเกตลมให้ดีๆทำลมให้หายใจอย่างไรตัวจึงจะเย็นหายใจอย่างไรตัวร้อนตานี้หลับแล้วมันเย็นหรือลืมตาแล้วมันเบาปรับสังเกตทำให้ดีๆไม่จำเป็นจะต้องหลับตาและไม่จำเป็นจะต้องลืมตาแล้วแต่มันจะเหมาะสมบางคนหลับตาอาจจะไม่เหมาะความคิดพล่านไปไกลทั้งร้อนทั้งรู้สึกจะกดจะบีบแต่บางคนหลับตาแล้วสบายความคิดก็ไม่วิ่งว่อนไปไกลสบายจนหลับบางคนลืมตาแล้วสบายความคิดก็ไม่ไกลวนไปเวียนมาอยู่เพียงแค่นี้ควบคุมได้แต่ถ้าหลับตาแล้วไปไกลลิบทีนี้เราก็ต้องศึกษาสังเกตว่าจะทำอย่างไรหายใจอย่างไรตัวจึงเย็นหายใจอย่างไรตัวจึงร้อนทำให้มันร้อนเป็นทำให้มันเย็นได้อยู่ในลมหายใจเมื่อสามารถทำให้ร้อนเป็นเย็นได้ท่านจะไม่เป็นหวัดอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยท่านปรับอุณหภูมิในตัวของท่านเวลาหน้าร้อนเราทำให้มันเย็นๆเวลามันหนาวเราทำให้มันอุ่นมาตั้งแต่ในท้องก็ได้เพ่งเข้ามาใกล้ๆร้อนอุ่นมาตั้งแต่ในท้องผ้าห่มพื้นน้อยๆก็ได้แต่ถ้ากระดูกกระดิกสมาธิเคลื่อนแล้วมันก็หนาวออกจากสมาธิแล้วหนาวเพิ่มเข้าไปอีกเราสังเกตไปอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาหิมะตกฝรั่งเป็นหวัดเรายังไม่ต้องเป็นก็ได้เอาให้มันเก่งๆหน่อยนักเลงสมาธินี่อานาปานสติมันละเอียดนะและจิตใจจะสดชื่นแจ่มใสทำงานก็ได้มากหลับน้อยตื่นนานหลับแป๊บเดียวมันก็อิ่มตื่นขึ้นมาก็แจ่มใสเบิกบานทีนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเล่มที่1นี่เราจะเห็นเรื่องราวจำเป็นที่จะต้องสอนอานาปานสติไปเปิดเล่มที่1ดูวินัยปิฎกข้อที่178หน้าที่131
ถ้าเป็นภาษาบาลีนะภาษาไทยก็ข้อ178เล่มที่1นี่แต่หน้าไม่ตรงกันบาลีกับไทยพระพุทธเจ้าท่านจำเป็นต้องสอนอานาปานสติพระฆ่าตัวตายพระทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านเหนื่อยอยู่ที่เมืองเวสาลีที่เมืองเวสาลีนะที่ป่ามหาวันท่านก็บอกว่าเราจะขออนุญาตอยู่ในที่หลีกเล่นภาษาพระท่านเรียกว่าปฏิสันลีณวิหารถ้าเป็นสมัยนี้ก็บอกว่าไปเข้ากรรมฐานแต่ในสมัยพุทธเจ้าพุทธกาลคำว่าเข้ากรรมฐานไม่ปรากฏเห็นพวกเรานี่เก่งเหลือเกินเข้ากรรมฐานแล้วเมื่อมันเข้าแล้วมันก็ออกอาตมาเลยเรียกว่ากรรมฐานแคปซูลเข้าไปในนั้นแล้วก็ออกมาจากแคปซูลความจริงบวชแล้วเนี่ยมีกรรมฐานโลดกรรมะแปลว่าการกระทำคือการงานแห่งจิตไม่ว่าเราจะพูดจะทำมันต้องเริ่มที่จิตคิดนั้นก็คือการกระทำทางจิตฐานะแปลว่าที่ตั้งลงแห่งการกระทำทุกอย่างหมายถึงจิตอันเป็นที่ตั้งแห่งวาจาเป็นที่ตั้งแห่งกายไม่ว่าเราจะพูดจะทำมันต้องจิตทำงานซะก่อนคิดก่อนกรรมฐานก็คือสิ่งที่จะไปควบคุมจิตให้จิตมีที่ตั้งเป็นหลักเป็นแหล่งไม่ไปตามอำนาจสัญชาตญาณดิบๆพระพุทธเจ้าท่านคงเหนื่อยเพราะสมัยก่อนต้องเดินไกลๆนะเดินไกลๆเดินมาเมืองกบิลพัสดุนี่ก็60 โยชน์โยชน์หนึ่งก็14 กิโลท่านก็เดินวันละ14 กิโล2 เดือนเราทุกวันนี้แป๊บเดียวถึงแล้วเทเลคอมมิวนิเคชันซิสเต็มไปประเทศอินเดียไปกินข้าวเช้าที่โน่นก็ได้ท่านเหนื่อยท่านก็ขอเราจะอยู่ในปฏิสันลีณวิหารในที่หลีกเล่นผู้ใดไม่พึงเข้าไปรบกวนเรายกเว้นภิกษุผู้นำบิณฑบาตท่านอยู่ของท่านเฉยอยู่แล้วก็พระอานนท์ก็นำอาหารไปส่งก่อนที่ท่านจะไปนี้ท่านสอนภิกษุทั้งหลายให้พากันเจริญอสุภกรรมฐานให้พากันเจริญอสุภะให้เห็นความน่าเกลียดอสุภะความไม่งามร่างกายนี้น่าเกลียดน่าชังให้เห็นแต่สิ่งที่เป็นปฏิกูลในร่างกายแล้วจะถอนจากราคะธรรมที่มีอำนาจในจิตในใจจะไม่มีสิ่งที่กำหนัดโดยเฉพาะเรื่องทางเพศท่านได้สอนไว้อย่างนี้แล้วท่านก็เข้าไปอยู่ในปฏิสันลีณวิหารแต่เวลาที่ท่านอยู่นั้นท่านก็อยู่ด้วยอานาปานสติชัดเจนมากที่อิจฉานังคละสูตรสังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่มที่19ข้อที่ 1,300 กว่าไปพระพุทธเจ้าสอนให้ชัดเจนเลยว่าออกมาแล้ว3 เดือนท่านไปอยู่ในปฏิสันลีวิหารที่ป่าไพรสนอิจฉานังคละที่ใกล้ๆเมืองอิจฉานังคละนคร3 เดือนนั้นไม่ได้พูดจากับใครท่านอยู่เฉยพระอานนท์นำอาหารไปส่งพอออกมาแล้วภิกษุทั้งหลายก็มารุมมาตุ้มพระพุทธเจ้าก็ถามภิกษุทั้งหลายมีบ้างไหมนักบวชศาสนาพวกเดรัจฉีปริพาชกอาเจรกทั้งหลายถามพวกเธอว่าพระศาสดาของพวกเธอเข้าไปอยู่ปฏิสันลีณวิหารอยู่เฉยๆ3 เดือนเนี่ยอยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไรมีบ้างไหมมีแล้วพวกเธอตอบว่าอย่างไรภิกษุเหล่านั้นก็บอกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายได้อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าอาศัยธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ผู้เป็นเจ้าของแห่งธรรมขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงบอกเองเถิดพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าจะมีผู้ใดถามเธอพวกนักบวชนอกศาสนาทั้งหลายถามว่าพระตถาคตเจ้าพระศาสดาของพวกเธออยู่ในที่หลีกเล่น3 เดือนปฏิสันลีวิหารนี้อยู่ด้วยธรรมอะไรวิหารธรรมข้อไหนเธอพึงบอกเขาว่าเราเป็นอยู่ตลอดด้วยอานาปานสติสมาธินิเลถ้าเธอจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวว่าธรรมเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าธรรมเป็นที่อยู่ของเราพระอรหันต์ธรรมเป็นที่อยู่ของพรหมธรรมเป็นที่อยู่ของพระอเสขะธรรมอันเป็นที่อยู่ของพระเสขะผู้ยังต้องศึกษาอยู่
ถ้าเธอจะกล่าวให้ถูกพูดให้ถูกก็จงบอกว่าอยู่ด้วยอานาปานสตินี่แหละมากนะเกินคนในพระไตรปิฎกหลักฐานวิชาการที่พระพุทธเจ้าสอนยืนยันให้เรากระทำแต่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 1นี่มันมีเรื่องปฏิสันลีเหมือนกันแต่ไม่ได้ถามแบบนี้ท่านไปอยู่ในป่าประมาณครึ่งเดือนพระทั้งหลายที่อยู่ข้างนอกก็เจริญอสุภะจิตเกิดสมาธิหลังจากนั้นก็เห็นตนเองนี่น่าเกลียดน่าชังเหมือนซากศพเน่าๆที่ห้อยแขวนอยู่ในตนในตัวแล้วรังเกียจตนเองในที่สุดก็อยากตายไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ทีนี้มันก็หลงทางก็เกิดวิภาวะตัณหาอีกชนิดตัณหาฝ่ายลบร่างกายของเรานี่น่าเกลียดน่าชังร่างกายคนอื่นก็เหมือนกันไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ทำไมก็ไปวานกันให้ฆ่าบางทีก็เอาบาตรไปจ้างเอาจีวรไปจ้างมีตาเถรคนหนึ่งสมณกุฏตกะผมหลอมแหลมผมบางๆหมอคนนี้ก็กลัวอยู่แต่ได้ยินพระเหล่านั้นอ้อนวอนท่านจงประหารจงเอาศาสตราเอาดาบนี่ตัดสรีระตัดคอเราจะให้บาตรเราจะให้จีวรปราบหลอกสงเคราะห์เราปรารถนาเราต้องการจะหนีจากโลกจากภพนี้หมอคนนี้ก็ไปตัดคอคนโน้นบังตัดคอคนนี้บังวันหนึ่ง10 องค์20 องค์ไปล้างดาบที่ริมฝั่งแม่น้ำมาคุมุหาล้างดาบในน้ำแดงเถือกเห็นเลือดแดงๆแล้วก็นึกแม้เราเนี่ยคงจะบาปหน้าดูเลยเว้ยไม่เอาเลยเว้ยทีนี้สลดใจเห็นเลือดในขณะคิดก็มีเทวดามิจฉาทิฏฐิก็พูดขึ้นมาว่าท่านทำเถิดฆ่าเถิดได้บุญสงเคราะห์พระเหล่านั้นจะได้ไปนิพพานไปพรหมโลกเร็วๆอย่าลืมว่าเทวดานี่มีทั้งสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิเทวดาศาสนาอื่นก็มีเพราะเทวดาก็คือปุถุชนธรรมดาแต่ได้ทำดีบางอย่างเทวดาศาสนาคริสต์ก็มีเทวดาศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูโฟเตโซโรอัสเตอร์มีทั้งนั้นเราเห็นไหมล่ะพวกสหประชาชาติเขาถือศาสนาอะไรเวลาบ้านเมืองใดเดือดร้อนเขาก็ไปบริจาคแผ่นดินไหวเมื่อปีที่แล้วที่รัฐมหาราชประเทศอินเดียนู่นอเมริกามาถึงก่อนแล้วพวกถือศาสนาคริสต์เอาของมาบริจาคมาช่วยทำไมเขาจะเป็นเทวดาไม่ได้แต่เทวดาเหล่านั้นไม่นับถือศาสนาพุทธก็มีเทวดามิจฉาทิฏฐิก็มีก็ไปช่วยคนให้เกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างสมมติว่าในนี้ถ้าท่านมาอยู่ที่นี่ท่านจะเห็นบางสิ่งบางอย่างหรือที่อื่นวัดวาอารามอื่นตรงไหนครูบาอาจารย์ที่แนะนำพร่ำสอนหลักธรรมเตๆท่านมักจะเห็นคนไม่ค่อยเข้าวัดแต่มีทุกคนไกลๆที่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยมากันทั่วประเทศลองถามดูว่าในบ้านนี้มีกี่คนมาปฏิบัติธรรมอย่างเก่งก็มาดูเราบางทีเขาคิดว่าพวกนี้พวกไม่มีความคิดเขาว่ามันนั่งหลับหูหลับตาว่าภาษาห้าว่าพวกมันมีความคิดซึ่งนี่มันนั่งหลับหูหลับตาแต่เดินแต่เดินเขาพูดผิดพวกนี้พวกความคิดมากนั่งคิดนี่นั่งคิดอยู่บ้านจะไม่ได้คิดมากเขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่เคยนั่งเขาบอกว่าพวกมันมีความคิดมานั่งรับหูรับตาตากหมอกหนาวอยู่แต่ป่าต้นไม้ความจริงเขาไม่เคยทำพวกอยู่ใกล้ๆนี่บางทีนะพวกเทวดามิจฉาทิฏฐิเขาไปคอยสิงสู่กั้นกลางเอาไว้ไม่ให้เข้ามาใกล้ไม่ให้มาสนับสนุนแต่เทวดาสัมมาทิฏฐิเขาอยากได้บุญเขาไปหาสิงคนอื่นที่พอจะเป็นสัมมาทิฏฐิไกลๆชวนกันมานั่งอยู่ข้างหน้านั่นเจ้าของร้านไอ้หนึ่งอำเภอเซกาหนองคายกลางวันมาไม่ได้ขายของกลางคืนพอค่ำมันปิดร้านเอาเพื่อนเอาฝูงมาฟังธรรมเอาข้าวปลาอาหารเอาอะไรมาเข้าลงครัวนู่นเชื่อมันหนองคายฟังนอนพอฟังเทศเสร็จกลับพรุ่งนี้เช้าตอนเย็นมาอีกแล้วเป็นที่บางทีเทวดาสัมมาทิฏฐิเขาไปสิงไปสู่ไปชักไปชวนเขาก็อยากได้บุญบางทีไปชวนใกล้ๆท่านเห็นอาหารที่มาส่วนมากมาจากหลายจังหวัดแถบลุ่มแม่น้ำโขงนี่หลายอำเภอจังหวัดอื่นสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมหนองคายเมืองเลยเอาบางมาไม่ได้ก็เอาข้าวปลาอาหารมาส่งกลับไปอยู่บ้านอื่นนั่นนะมา
เทวดามิจฉาทิฏฐิกั้นกลางไว้ก่อนพระพุทธเจ้าเองก็เจอหมู่บ้านปัญจพามณศาลาไปบิณฑบาตชาวบ้านทั้งหลายคิดว่าจะใส่บาตรเอาบุญแต่ถูกพวกพญามารเข้าไปสิงสู่จิตใจก่อนพวกเทวปุตตมารไม่มีใครใส่บาตรให้พระพุทธเจ้าเลยเดินบาตรเปล่าๆมาจะกล่าวไปใหญ่ลูกศิษย์ชั้นปลายแถว 2,530 กว่าปีอย่างนี้ก็ยังเจออย่างนั้นแหละทีนี้เทวดามิจฉาทิฏฐิได้บอกตะเถนสมณกุตกะว่าฆ่าเลยตัดคอพระนั้นได้บุญเยอะได้บาตรใหม่ได้จีวรใหม่เยอะสงเคราะห์ท่านเหล่านั้นให้ขึ้นสวรรค์ให้ไปพรหมโลกไปนิพพานหมอนี่ก็เหิมเกิมฆ่าได้ทั้งวันพระพุทธเจ้าออกมาที่นี่หลอมแหลมพระอานนท์ร้องไห้ขี้มูกโป่งเสียใจเคยร้องไห้ทำไมอานนท์ทำไมพระสงฆ์ที่เคยมีจำนวนมากในเมืองเวสาลีป่ามหาวันเนี่ยบัดนี้ไปไหนหมดบางตาแม้แต่ผ้าเหลืองๆก็หาดูได้ยากพระอานนท์ก็เสียใจร้องไห้เล่าให้ฟังว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนที่จะเข้าไปสู่ปฏิสังลีนวิหารนั้นได้แสดงธรรมอันสัมปยุตด้วยอสุภกรรมฐานภิกษุเหล่านั้นประพฤติธรรมแล้วก็เกิดทิฏฐิวิปลาสความเห็นผิดพลาดไปอยากล้มอยากตายต้องฆ่าตนเองตายบ้างวานคนอื่นบ้างขอเถิดนิมนต์เถิดพระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญจงอนุเคราะห์ด้วยธรรมอันอื่นที่มันสงบปราณีตไม่ตื่นเต้นไม่หวาดเสียวไม่เป็นอันตรายเหมาะแก่คนทุกๆคนทุกๆจริตทุกๆเพศทุกๆวัยขอสอนใหม่เถอะมีพระอานนท์นิมนต์ถ้าเราฟังแล้วอาจจะคิดว่าพระพุทธเจ้าก็ผิดพลาดเรายังเข้าไม่ถึงความเป็นจริงกฎเกณฑ์แห่งอิทัปปัจจยตากฎเกณฑ์แห่งกรรมว่ากันว่าภิกษุเหล่านั้นแต่ก่อนเคยทำบาปกรรมไว้เยอะเคยใส่ยาพิษลงไปในน้ำเคยเข็นฆ่าสัตว์ทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นจึงมารับกรรมอันนี้จึงเกิดวิปลาสอย่างนี้คนที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมในบางคนก็มีทิฏฐิวิปลาสมีความเห็นความเข้าใจผิดต่างๆนานาโจทั้งหมดนั้นบางทีก็มาจากบาปจากกรรมจากอะไรมีอยู่กรรมเก่าๆมีมาคอยเบาคอยบังคอยอะไรเอาไว้พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอานนท์ถ้าอย่างนั้นภิกษุมีเท่าไหร่ในนครเวสาลีในป่ามหาวันไปเรียกมาให้หมดนะไปเรียกมาพอภิกษุทั้งหลายมาหมดทีนี้พระพุทธเจ้าก็แสดงอานาปานสติภิกขเวภาวิตาปะโหรีกตาสันโตปณีโตอาเสจนะโตภิกษุทั้งหลายสมาธิอันประกอบไปด้วยสติในลมหายใจเข้าหายใจออกนี้เลยเป็นธรรมอันทำให้เกิดความสงบละเอียดปราณีตสดชื่นในจิตในใจเป็นธรรมอันทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิตทำจิตไม่ให้เป็นทุกข์กัดกุ้มเป็นการเจริญที่นิ่มนวลที่สุดถ้าพูดภาษาสมัยนี้เรียกว่าเชือดนิ่มๆเชือดกิเลสนิ่มๆไม่โผงผางจะทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิตการเจริญอานาปานสตินี้จะเหมือนกับฝนตกในหน้าแล้งฝุ่นธุลีละอองฟุ้งตลบฝนหาใหญ่ตกลงมาแม้จะไม่ใช่ฤดูฝนตกลงมาในหน้าแล้งก็ทำให้ฝุ่นธุลีละอองนั้นสงบอันตรธานหายไปจิตที่ฟุ้งอยู่คิดอยู่กุนอยู่ด้วยอนาคตด้วยอดีตวุ่นวายอยู่ตับสติไว้ในลมหายใจเข้าออกไม่ให้มันหลุดจากกันไม่นานนักก็สงบระงับเหมือนฝนตกลงมาในหน้าแล้งฝุ่นธุลีละอองก็สงบระงับอันตรธานฉันใดอานาปานสติสมาธิที่บุคคลกระทำให้มากเจริญให้มากนี้ก็เหมือนกันคำว่าบาปอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วก็อันตรธานไปนั้นหมายถึงความคิดชั่วความคิดคุ้นไปทางตามความคิดคุ้นไปทางเกลียดชังความคิดที่คุ้นกุ่นอยู่ไปด้วยความพยาบาทเบียดเบียนมันจะสงบระงับทันทีอย่างเรามานั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่รักมันก็ชังอยู่นี่ยังมองดูคนโอ้เป็นตะสั่งแท้อีนายอันนี้มันว่าโลดออกคิดมันว่าเองกิเลสมันพาว่ามองดูคนโน้นน่ารัก
คนนี้ไอขึ้นมาก็น่าชังกิเลสมันพังเฮ้ยจะมันคนไอเนาะจะบีบคอรัดเด้กำลังนั่งคักๆมันว่าจ้ะกิเลสมันพาพูดอันนี้แหละเรียกว่าอกุศลธรรมอันลามกแต่ถ้าเราจับลมหายใจละเอียดมันจะค่อยๆเบาลงบางลงเกลียดใครก็ไม่เกลียดนักชังใครก็ไม่ชังนักแหละทีนี้รักใครก็ไม่รักแบบที่จะไปอะไรอาวรณ์ผูกพันผู้ที่เจริญอานาปานสติดูดีๆนี่คนใจฝืดไม่ค่อยผูกพันปากหวานๆกับใครก็ไม่เป็นหรอกพูดซื่อๆไปก็แล้วใครจะเอาเงินเอาทองมาถวายเป็นเป็นแสนล้านให้พรให้อะไรไปธรรมดาแล้วก็แล้วจิตใจมันจะเป็นอย่างนั้นอะไรตัวนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนลมเข้าในจมูกเหมือนลมออกไปอานาปานสติลมหายใจนี้ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นท่านจึงบอกจึงสอนจะให้กายนั่งได้สบายๆนานๆก็ทำได้จงทำไว้ในใจให้ดีๆควบคุมลมหายใจให้ละเอียดจนลมหายใจแผ่วเบาจนมันสงบระงับไม่มีอยากจะขอพูดเลยเถิดไปอีกอันหนึ่งถ้าท่านเปิดพระไตรปิฎกจักรวรรดิสูตรนะที่ขณิกายมหาวรรคเล่มที่10นะจักรวรรดิสูตรต้นๆเนี่ยหาพบที่พูดถึงเรื่องโลกภาษีอ่านพระพุทธเจ้าพูดถึงโลกภาษีอ่านจะถึงยุคนี้คนใจต่ำลงมากด้วยกิเลสตัณหาอายุ5 ปีมีผัวมีเมีย10 ปีตายหลังจากนั้นก็จะมีการจับอาวุธมาฆ่ากันสัทธันตระกับฟังพระวิสุทธิแต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งไม่ยอมให้ใครฆ่าและจะไม่ฆ่าใครบุคคลกลุ่มนั้นจะคอยปลีกตัวจากสังคมไปรวมกันเป็นหมู่ของใครของมันในป่าในเขาเทือกเขาหุบเขาป่าพงดงดอนเจริญสมาธิภาวนาเมตตาภาวนาในวันหนึ่งโลกนี้จะฆ่ากันหมดเงียบสงบจากเสียงโหยให้เสียงเข็นฆ่ากันคนเหล่านั้นกลับมาแล้วเห็นแต่คนอื่นเขาตายเหลือแต่พวกที่อยู่ในศีลในธรรมนั้นก็จะวิ่งเข้าไปหากันกอดกันดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสหากันพวกเราสมาทานกุศลธรรมหนอจึงมีชีวิตอยู่ได้พวกเราพึงสมาทานให้มากขึ้นเรื่องนี้ฟังดูแล้วถ้ามาเปรียบเทียบความเจริญปัจจุบันน่าจะไม่ไกลห่างนักน่าจะมาถึงเร็วๆการนั่งตายนอนตายน่าจะเกิดขึ้นเมื่อจุดหนึ่งถึงจุดที่ว่าไคลแม็กซ์ลิกความชั่ววิจิตรการนี้เกิดขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้อาวุธมหาปลัยมีแล้วอาวุธรุ่นใหม่ของกองทัพสหรัฐอเมริกาหรือประเทศมหาอำนาจอื่นๆก็มีอาวุธชนิดนี้เขาเรียกว่าไฮโดรเจนบอมระเบิดไฮโดรเจนกดตุ้มลงมานี่จะไหม้หมดเลยอากาศออกซิเจนต้นไม้ไม่เป็นไรตึกรามบ้านช่องไม่เป็นไรไม่ทำลายไม่แต่ลมหายใจออกซิเจนสัตว์เราใดที่หายใจเอาอากาศตายหมดนั่งอยู่ก็ตายนั่งยืนอยู่ก็ยืนตายเดินอยู่ก็เดินตายแต่ถ้าเราเจริญสมาธิถึงขั้นที่ลมหายใจระงับไปเนี่ยเป็นไปได้มากที่เราจะไม่ตายถ้าผู้ใดชำนาญในการทำอานาปานสติถึงขั้นที่เรียกว่าต้องการจะสงบเวลาใดก็ปึ๊กเข้าไปลมหายใจนี่ยูปั๊บดับกายสังขารนี่ดับไปที่มันปรุงด้วยลมอาสาสะปัสสาสะ5 นาที10 นาที20 นาทีนี่ไม่มีปัญหาเพราะพวกที่หายใจเข้าไปยาวๆเต็มปอดเต็มพุงแล้วลมนี่มันไหลไปในช่องว่างในร่างกายเมื่อคนไม่หายใจมันก็ไม่ตายถ้ามีสติควบคุมธาตุทั้งหมดให้มันสงบสมาธินี้หล่อเลี้ยงอยู่ไม่หายใจ10 นาที20 นาทีไม่ตายลมข้างในยังหล่อเลี้ยงเมื่อระเบิดนั้นตูมลงมาเนี่ยลมหายใจออกซิเจนทั้งหลายไม่หายไปประมาณ5 นาที10 นาทีคนทั้งหลายตายแต่บุคคลผู้ฝึกสมาธิอย่างนี้อาจจะไม่ตายอย่างเก่งก็สลบพอลมใหม่มาก็ฟื้นแต่ถ้าเป็นนักเลงสมาธิจริงๆไม่มีปัญหาพวกเจริญปราณายามะฤาษีในประเทศอินเดียนะเขาเจริญลมปราณเป็นภาษาสันสกฤตว่าปราณายามะก็คือลมหายใจเข้าออกอานาปานสติ
แต่เขาไม่ทำให้มันมีสติเขาทำให้มันมีแต่สมาธิเขาจะหายใจเข้ายาวๆยึดฝึกลมปราณหยุดอยู่ภายในหรือมันเนิ่นจึงหายใจออกมานิดหนึ่งกายเขาระงับได้แต่เขาไม่ได้ฝึกสติเขาฝึกเอาสมาธิล้วนๆหลังจากนั้นวันดีคืนดีเขาก็ไปแข่งกันหน้าหนาวแถบเมืองซิมลาแต่แถบเทือกเขาหิมาลัยเมืองฤาษีเกตทั้งนู้นเขาจะเรียกเมืองฤาษีเกตไม่ใช่ฤาษีไปที่ไหนขออภัยผู้ภาษาหยาบๆว่าเหยียบจากกองอุจจาระฤาษีพอภาษาภาคอีสานมาไปเมืองฤาษีเกตเจ้าล่องยางเบิงเหยียบจะขี่ฤาษีมือเป็นระบบระเบียบไม่มีเส้นมีถ่ายไปพวกทำไมระวังเราเหยียบกับระเบิดฤาษีแน่ๆหน้าหนาวลงมามันหนาวเกินมันใกล้ภูเขาหิมาลัยมาทำไมมาแข่งกันประลองยึดท้ากันแข่งสมาธิกันบางพวกท้าฝังดินเอาขุดหลุมไปฝังชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงแข่งกันแล้วก็คือไม่ตายบางพวกก็ตายไปเลยที่เขาฝึกปราณายามะอันนี้แต่ผู้ที่เจริญอานาปานสติในสุดท้ายในสูตรนี้นะปริยัติปิภิกขเวปัจฉิเมมาเสเหมือนเดือนท้ายฤดูร้อนฝนตกลงมาให้ฝุ่นธุลีละอองสงบไปภิกขุเจติอากังเขยยะถ้าเธอทั้งหลายจะพึงหวังว่าเราจะพึงเข้าสู่สัญญาเวทยิตานิโรธได้ถ้าเธอปรารถนาจะเข้าสู่สัญญาเวทยิตานิโรธเธอพึงศึกษากระทำไว้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี่แหละสัญญาเวทยิตานิโรธก็คือนิโรธสมาบัติพระพุทธเจ้าว่าอานาปานสตินี่ทรงเข้าไประดับลึกซึ้งถึงขั้นสัญญาเวทยิตานิโรธที่พระอนาคามีเสร็จสัญญาเวทยิตานิโรธนี่ดับสังขารอย่างที่พระท่านสวดอปิเตสังนิโรธายะปฏิปฏิยาติสาธุกาการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดีคำว่าดับสังขารในบทสวดนั้นไม่ได้หมายความว่าตายดับสังขารนี่คือกายสังขารดับผู้ที่เข้าสัญญาเวทยิตานิโรธดับกายสังขารคือไม่หายใจดับวจีสังขารคือไม่มีวิตกวิจารที่จะเอามาคิดมาพูดดับมโนสังขารจิตสังขารคือสัญญาเวทนาไม่มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีสุขไม่มีทุกข์เหมือนกับคนตายแต่มีไออุ่นถ้าคนตายนี่เรามาลูบคำดูตัวเย็นแต่ผู้ที่ดับสังขารด้วยสมาธิตัวไม่เย็นตัวอุ่นแต่ไม่หายใจเหมือนคนตายเอาไฟไปเผาก็ไม่รู้จะเจ็บที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติอยู่ได้ถึง7 วันนั้นไม่ได้หายใจนะผู้ในแพทย์สมัยใหม่ฟังเนี่ยเขาคงจะสั่นหัวไม่รู้เขาจะหัวเราะเป็นภาษาอะไรแต่ถ้าพวกเราเจริญสมาธิไปนี่แม้เรายังไม่เก่งเราจะเห็นถึงจุดหนึ่งลมหายใจเราดับไปไม่มีแล้วเราจะไม่หัวเราะหรอกที่พูดนั้นเราจะเชื่อว่าโอ้เป็นได้เพียงแต่เราทำไปนี้เรายังเห็นว่าเราไม่หายใจมันยังไม่ตายมันเป็นได้เพราะฉะนั้นอาตมาว่ามันน่าจะไม่อยู่ไกลเกินไปที่จะถึงวันที่ระเบิดอาวุธมหาปลัยนั้นตูมตามลงมาในเมื่อหนึ่งที่คนไม่มีความอดความทนที่เบียดเบียนกันแย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยจะระเบิดตูมลงมาเมื่อนั้นแหละทวีปประเทศทั้งหลายจะนั่งตายนอนตายยืนตายเดินตายแต่พวกที่เก่งสมาธิชนิดนี้ไม่ตายหรอกพวกนี้จะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกต่อไปพระพุทธเจ้าว่าบุคคลที่ไปหลีกจากสังคมเข้าอยู่ตามหุบเขาป่าพงดงดอนตามเถื่อนถ้ำในป่าในดงเจริญสมาธิภาวนาบุคคลเหล่านี้จะไม่ตายเมื่อกลับมาแล้วก็สมาทานกุศลธรรมมากขึ้นอายุที่เคยมีอยู่10 ปีก็ยืนต่อมา20ลูกออกมาอีกยาวถึง40 80 160 320ยืดขึ้นถึง100,000 ปี100,000 ปีแล้วก็พากันประมาทใหญ่อายุก็ลดลงมา80,000 ปีเมื่อนั้นพระเจ้าจักรพรรดิชื่อสังขะก็เกิดขึ้นต่อมาพระพุทธเจ้าชื่อเมตไตรในพระบาลีไม่เคยมีคำว่าสีอริยเมตไตรนะเราเอามาเพิ่มเอาเอง
ในอัตถกถาในพระไตรปิฎกใช้คำว่าพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธะเมตเตยะสัมมาสัมพุทธะก็จะเกิดขึ้นเมื่อคนมีอายุอยู่ 80,000 ปีตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระเจ้าจักรพรรดิชื่อสังขะนั้นก็จะบวชบรรลุธรรมจึงจะถึงเวลาสุดท้ายที่โลกลูกนี้จะหมดอายุโลกมันก็มีอายุเหมือนกันอันนี้เล่าให้ฟังว่าอานาปานสตินี่ส่งไปได้ไกลมากๆที่นี่ตัณหาก็เหมือนกันอาศัยตัณหาสัมภวังตัณหาสัมภูตังตัณหาสัมภวังเราเกิดมาจากตัณหาพร้อมกับตัณหาตัณหานิสยังเราได้อาศัยตัณหานี้ฟังให้ดีนะเดี๋ยวนี้เขาพูดถึงตัณหาแล้วไม่ดีหมดเลยก็เลยกระทบต่อหลักการของพุทธศาสนาตลอดสายถ้าไม่อยากแล้วจะไปทำอะไรไม่ต้องไปทำมาหากินไม่ต้องไปทำไร่ทำนาไม่ต้องไปค้าไปขายไม่อยากนี่พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้อยากมันไปทุกข์เป็นอย่างไรบาดนี่ขี้เกียจยังมีความสุขนอนถ่าตายคนตัวบาดนี่อย่าลืมนะใช้ประโยชน์จากตัณหาเรียกว่าซับดิเมตเราพูดกันอยู่บ่อยๆคือสิ่งเดียวกันนี่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์จะมีคำว่าวิสังหาราหารังเอเกเอกัจเจนันจะโอสทังยาพิษอันร้ายแรงของคนโง่นี่แหละพวกหนึ่งแต่เป็นโอสถอันประเสริฐของอีกคนกลุ่มหนึ่งตัณหาที่ว่าไม่ดีนี่แหละแต่มันกลับดีสำหรับผู้ที่รู้จักใช้ตัณหาที่มาปฏิบัติธรรมกันเดี๋ยวนี้มาด้วยตัณหาบางคนอยากดีบางคนอยากเป็นพระอริยเจ้าอยากเข้าใจธรรมะอยากเป็นโสดาบันอยากเป็นสักขิทาคามีอนาคามีบางคนอยากได้ฤทธิ์เดชอยากมีตาทิพย์อยากมีหูทิพย์บางคนอยากได้เลขจะผู้ใดล่ะ นั่งสมาธิไปก็โอ้ยเห็นเลขคือมันวาให้ในท้องอยู่ในใจเพราะได้ถือจังหวัดเคยใส่หนี้เกษตรสหกรณ์เอาไปซื้อรถตุกๆให้ลูกจะขั้นบางคนก็คิดไปก็อาศัยตัณหาจึงได้ลงบ้านลงเรือนมาบางคนก็อยากได้บุญชาตินี้อาภัพคับแค้นไม่ได้ทำบุญไว้ก่อนฉันจะไปสั่งสมบุญเอาละอยากได้อะไรก็อยากได้เถอะเอาความอยากได้มาใช้ประโยชน์ก็เลยมาปฏิบัติธรรมปฏิบัติไปพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตัณหานิสยังเราได้อาศัยตัณหาแต่เสร็จแล้วตัณหาปหาตัพพังจะต้องประหารจะต้องฆ่าจะต้องละตัณหานี่เสียตรงที่จะละตัณหาเนี่ยจะมีปัญหาเราจะละอย่างไรถ้าละมันแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมฟังให้ดีมานะก็เหมือนกันมานะสัมภวังมานะนิสัยยังมานะปหาตัพพังเราเกิดมาพร้อมกับมานะเกิดมาจากมานะคือความถือตัวแล้วเราได้อาศัยมานะความถือตัวอันนี้สุดท้ายเราจะต้องประหารต้องละมานะเสียฟังให้ดีอีกยกตัวอย่างง่ายๆนะอาตมาเนี่ยตั้งแต่ตอนบวชนั่นแหละมานะสูงมากถือตัวอาตมาเนี่ยคนถือแต่ก่อนไม่ยอมใครละเขาจะกินเหล็กกินค้างมาจากไหนปฏิบัติธรรมเนี่ยมาว่าสันเด้คนวานในใจเอาให้มันตายโหลดคนจังเฮาเนี่ยว่าสันตั้งใจมาบวชไปลาออกจากงานอยากจะบวชเบื่อหน่ายในการปกครองคนเป็นพันๆรับผิดชอบเงินเป็นหลาย10 ล้านร้อยล้านบริษัทใหญ่ๆสร้างสนามบินปัญหาก็เยอะลูกน้องก็เยอะหลายชาติไม่รู้จะพูดภาษาอะไรเบื่อหน่ายอยากจะไปบวชไปปกครองใจเรานี่ดวงเดียวจะดีจะชั่วก็ขอรับผิดชอบใจดวงนี้จะไปจัดการกับมันก็มาบวชไปลาออกสมัยนั้นเงินเดือน 30,000 นะ35,000ไปลาออกเขาบอกว่ามีปัญหาอะไรเงินเดือนคุณไม่พอใช้ใช่ไหมขึ้นเงินเดือนให้อีกเราก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนี้ผมอยากจะกลับบ้านอยากจะไปบวชหรือว่าคุณว้าเหวเขาว่า maybe you feel loneliness คุณอาจจะว้าเหวเพราะมาอยู่ไกลบ้านมานานคุณคิดถึงเมียใช่ไหมบอกไม่มีลูกไม่มีเมียผมเนี่ย alone คนเดียวถ้าอย่างนั้นไปแต่งงานเอาเงินให้อีกนะ
เอาเงินให้อีกเป็นแสนไปแต่งงานออกวีซ่าให้ด้วยผู้หญิงไทยคนหนึ่งคนไปแต่งงานเอาเมียมาอยู่กับผมโอ้เจ้าของคือต่อไปบาทนี่เร็วแห่งสิบ่ได้บวชข้าไปเฮ็ดคือมันเบาเดี๋ยวจะไปกินเนื้อปลาแก่ๆใหญ่ติดเบ็ดใหญ่บาทแก่ๆเลยบาทเราคิดไปนู่นเงินเดือนแพงๆนี่จ้างกูก็ไม่ได้บวชต่อไปเนี่ยถ้าคืนอยู่ไปมันขึ้นไปถึงแสนนี่มันจะบวชได้หรือพอมีลูกบ้างมีเมียบ้างที่นี่ไปกันใจเลยโอ้ยบ่ได้ดอกเว้ยตั้งใจอีกให้เป็นล้านไม่เอามีมานะขนาดเนี้ยถือตัวยังคิดว่าเราเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าคนหนึ่งบ่ย่านหัวมันดอกคิดว่านี่คือมารนี่มันขึ้นเงินเดือนให้เยอะๆนี่มันล่อคิดนะบ่เอา มานะนี่มันก็ดีใช้ให้มันถูกมันมีประโยชน์ก็มาเจ้าของบริษัทนี่แกร้องไห้นะเสียดายเพราะอยู่ที่ไหนเนี่ยอาตมารับผิดชอบสูงมากทำงานเนี่ยรับผิดชอบไม่ให้ใครตำหนิตีเตียนสุดความสามารถเขาจะว่าดีหรือไม่ดีก็ตามงานของเรานี่ให้มันเรียบร้อยพวกที่จบปริญญา4 คน5 คนแบ่งงานกันทำมีแต่งานผิดพลาดถูกไล่หนีหมดสุดท้ายเราจบป .4 ต้องไปเป็นหัวหน้าปริญญาไปปกครองพวกได้ปริญญาทั้งนั้นว่ามันก็เข้าท่าเหมือนกันอยู่ดีๆเขาเรียกเข้าห้องขึ้นเงินเดือนสมัยก่อน 18,000 แต่พวกปริญญาเขาได้เงินเดือน 20,000 25,000 แล้วเรานี้ได้ 18,000 แต่งานของเราเนี่ยมีผลมากกว่าเขาวันดีคืนดีเจ้าของบริษัทเรียกเข้าไปถามว่าคุณเงินเดือนเท่าไหร่ 18,000 มันบอกฉันจะขึ้นให้เขียนใส่ฝ่ามือไอ้เจ้าของเขียนใส่ฝ่ามือให้ 35,000 ไม่บอกใครเลยอายแมนบ่น้อบ่เป็นฝันบ่น้อขึ้นในใจเราไม่มีความรู้ความหาอะไรนี่จบชั้นป .4 ทำไมมันมากไม่พูดพอถึงวันเงินเดือนออกไม่ไปรับเขาไปเข้าแถวรับเงินเดือนใช่นอนแผ่ปกวาอยู่ในห้องจนแคชเชียร์เขาจ่ายเงินเดือนเสร็จเหลือแต่อาตมาคนเดียวเขาก็ให้คนมาตามว่าเขาต้องการจะปิดบัญชีจะกลับเครื่องบินจะออกก่อนไม่ทันเพราะเขาอยู่เมืองหลวงเขาเป็นเจ้าหน้าที่การเงินมาจากไม่ไปเพราะถ้าเดือนหน้าจึงจะรับเดือนต่อไปยังรับขอฝากไว้มันก็ไม่ยอมมันจะต้องไปปิดบัญชีในที่สุดมันถือมาให้ในห้องไอ้ที่จะไปเนี่ยนะไม่ไปเนี่ยนึกว่าไอ้ที่มันบอก 35,000 มันจะให้จริงหรือกลัวมันจะหลอกเราให้อย่าไปเอาหัวมันเลยเราทำงานของเราไปให้ดีๆมันเดินมาจ่ายให้ในห้องให้เซ็นรับดูเบสิกซาลารี่เงินเดือนธรรมดา 35,000 ไปแล้วเงินพิเศษเองที่เขาเปย์มาให้เองตกไปเกือบ 50,000 โอ้เมนอีดีตัวนี้บ่แม่นฝันตัวเนี่ยอำไว้เลยอยากอายเขาซุมนั้นตั้ง 3-4 เดือนเขาจึงรู้ต่อมาคัดพวกปริญญานี่ถูกไล่มีปัญหาต่างๆเราก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นทีนี้พอกลับมาบวชก็มีความถือตัวสูงบวชได้7 วันก็เข้าห้องกรรมฐานเรียกว่ากรรมฐานอาตมาว่าเอาเองกรรมฐานแคปซูลอย่างไรเขาเรียกว่าเข้ากรรมฐานสมัยพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าเข้ากรรมฐานนะพวกเราเนี่ยว่าเอาเองเก่งเหลือเกินท่านใช้คำว่าปฏิสัลลีณวิหารอยู่ในที่หลีกเร้นมีตนส่งออกไปไม่เกี่ยวข้องบิณฑบาตมาฉันก็ทำความเพียรแต่อันนี้มันเข้าจริงๆแต่เข้าห้องเหมือนยาแคปซูลใส่เข้าไปอาตมาก็เลยเรียกกรรมฐานแคปซูลอยู่กุฏิของใครของมันเป็นแถวห้ามไม่ให้พูดกันไม่พูดกับใครพูดแต่กับตนเองถึงเวลากินข้าวก็ไม่ได้ไปบิณฑบาตมีคนเอาข้าวมาส่งจะพูดกับคนเอาข้าวมาส่งก็ไม่ได้ในช่วงนั้นรู้สึกว่าจิตใจมันยิ่งคิดนะไม่พูดมันยิ่งพูดเห็นคนเอาข้าวมาส่งนี่น้ำตาจะไหลโอ้ยกูสิได้บุญพอกับซุ่มเอาเขามาให้บ่สิบ่ตกนรกตายบ่นอบ่กุ้มหนีเขาเจ้าแล้วเหมือนเมื่อคืนนี่ลงไปโดเมื่อคืนมีลูกคนมาจากไหนลูกหลานมาจากหลายหมู่บ้านมาจากต่างอำเภอก็มีพังโคนก็มีวานอนคำตะก้าครูบาอาจารย์ลูกหลานก็ขนกันมาทำอาหารระวังดีๆนะพวกเราอย่าเป็นหนี้นะเอาให้มันคุ้มค่าอย่าไปนอนเหยียดขลาดอยู่แต่ในกดหลายกันพ่อลูกได้ก็มาซะเขาจะเตรียมตัวทวนตกนรกก่อนเขาเจ้าเด้อพวกแม่ครัวเขาจะเอาบุญไปกินก่อนหมดแล้วเขาไม่ได้หลับได้นอนจนไข้กันเป็นแถวมาเอายาเมื่อกี้นี่
อาตมาก็เหมือนกันเห็นคนมาส่งข้าวเนี่ยน้ำตาจะไหลใจมันอ่อนเราบวชเข้ามาเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่ที่อยู่อย่างนี้เมื่อคิดได้อย่างนี้เนี่ยประมาทไม่ได้เลยทำความเพียรที่นี่มีหลวงตาแก่ๆองค์หนึ่งนี่หลวงตาดาบนั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นตำรวจดาบห้างจากอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด101ไปนั่งสมาธิอยู่คนละกุฏิตาดาบนี่แกก็เก่งเหลือเกินเอาอยู่ไว้เดินจงกรมเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเดินสิเก่งสมได้ว่าสาวเถ่านี่ว่าฉันได้เจ้าของมันก็มีมานะขึ้นมาเท่าสมนี่สิเก่งเป็นได้จังหน่อยแล้วก็สิล่มทับสันตัวฉันเฮาหนุ่มปานเนี่ยมันสิขี้ไล่ปานนั้นว่าฉันเช้ามาก็มึงเด้อบ่อื่นนี่ต้องตื่นก่อนเฒ่านี่ว่าฉันหมดทั้งวัดนี่มีหลวงตาแก่องค์นี้เก่งกว่าเพื่อนนอกนั้นมีแต่กรรมฐานยาวเรามองดูแล้วลับหลังคนนี่นั่งอิงต้นเสาน้ำลายไหลเยอะหลับเลยพวกกรรมฐานไก่งวงแล้วก็ต้องแต่ตาดาบนี่แกไม่ยอมนอนแกนั่งแกเดินแกนั่งแกเดินตาแกก็ไม่ดีเหมือนนั่งดูแล้วก็ดูเขานึกว่าดูหนังดูละครย้อนเข้ามาสู่ตนเองแกนี่จะไปสักกี่ยกเขาเก่งขนาดนี้เราจะหนุ่มขนาดเนี้ยทำไมจะต้องขี้เกียจทำไมจะต้องอ่อนแอตั้งแต่วันนี้ต่อไปต้องเก่งกว่าตะแกนี่นึกสมังเอาล่ะทีนี้ไม่ยอมนอนนะกลางวันจะไม่ให้หลังถึงพื้นมันก็มีปัญหาตอนฉันข้าวอิ่มก็ปรับกันอยู่ทุกวันทำยังไงจะไม่ง่วงนอนหลังจากกินนับแค่ไหนมันพอดีวันนี้จะกินมันสักกี่คำมึงจะไม่ง่วงนอนเอาไปเอามาลงตัวได้14 คำพอดีไม่ง่วงไม่เหนื่อยไม่ซึมเมื่อฉัน14 คำอิ่มก็ไปเดินแต่เฮาจะคำล่ะบ่เคยนับจักเถื่อรั่วใส่ปาน M16 บราญาติปั้นน้ำกับบ่ทันยังบ่ทันได้กลืนซ้ำจอไว้แล้วเอื้อกงับหลอดเลยเด้อนับบักแม้แบบมันมีจะคำกรรมฐาน14 คำพอดีนั่งเดินนั่งง่วงนักเอาน้ำมาลูบหน้าพอมันผ่านการย่อยแบบมันก็หายง่วงทีนี้ฉลาดเข้าไปอีกเคี่ยวให้มันละเอียดแต่ห้องบ่ทันละเอียดซำนะกลืนกลมล้นหน้าพ่อกระลวดนี่นาเอาแต่น้ำแซ่บมันซื่อๆละกลืนหึอากถ้าเราเคี้ยวละเอียดเนี่ยมันย่อยไม่ยากเพราะมันย่อยไปส่วนหนึ่งแล้วอันนี้ยังอันใดแสบตัวใดแห่งกลืนไว้บาดนี่อย่างคำใหม่มันเหยแสบแล้วก็ไปหาวงับแล้วเจ้ามันไปย่อยใหม่อยู่ในผลฉลาดนะท่านจะบอกว่าอะคะชิโตอะมุตชิโตอนัชชาปันโนสาพยทัสสาวีสาบินทะปะตังปริพุนเชติเธอไม่รีบเคี้ยวเธอไม่รีบกลืนเธอไม่หมกมุ่นสยบบริโภคบิณฑบาตนั้นอย่างเห็นภัยในโทษมีปัญญาสลัดออกอยู่เห็นภัยของมันคือถ้ากินอย่างนี้มันจะหลับมันจะง่วงมันจะมีโทษกินอย่างนี้มันจะดีอย่างนี้กินอย่างนี้มันจะสยบอยู่กับความอร่อยละเอียดมากเลยปฏิบัติธรรมหลวงตาแก่ๆนี่แกก็เก่งดูดีๆนั่นแหละแม่แกทายาทจริงๆอาตมาก็มีมานะขึ้นมาบาดนี่เอาจังไดเราตื่นตี 3แกก็ตี 3บ้าเอาตี 2ไว้ห้องบาดนี่ไว้ซั่นตอนเย็นๆกลางคืนต้องมองดูกุฏิไหนไฟมันดับหรือยังถ้ายังมีแสงอยู่เราก็ไม่นอนเหมือนกันเขาทำไมไม่นอนพอง่วงก็บอกว่าให้มันล้มหัวนกพื้นกลางอากาศเนี่ยซัดกันไปกันมาที่ตื่นตี 2จนมาคุ้นทุกวันเนี่ยนอน4 ทุ่มตื่นตี 2เอาไปเอามาก็นอน5 ทุ่มกว่าตื่นเอาไปมาก็รู้จักฉลาดไม่ต้องนอนมันก็ได้นั่งหลับเอาทีนี้หลวงตาสู้เราไม่ได้เพิ่นก็เอาเพิ่นอยู่ไว้มันจังได๋หวะเพิ่นสิว่าได้ในใจเพิ่นเจ้าพอถาเอาไปมาสู้คนหนุ่มไม่ได้สุดท้ายก็มีอีกมานะนี่มันมีประโยชน์จนถึงที่สุดตัณหาก็มีประโยชน์แล้วเราจะได้ละมันเมื่อเห็นโทษเป็นอย่างไรมีตัวมาแทนมันเมื่อเราขี่รถตุ๊กๆไปนั่นแหละมันก็ไปถึงเหมือนกันแต่ว่ามันไม่นิ่มนวลมันมีลมพัดเราก็ลงเสียไปขึ้นคันใหม่คันที่มันวิ่งไปได้เหมือนกันแต่ให้มันมีกระจกบังบ้าง
ถ้าเราทำด้วยตัณหามันเป็นทุกข์แต่ถ้าทำด้วยฉันทะคือความพอใจไม่เป็นทุกข์ทีนี้พอไปประชุมกันไปฟังธรรมแต่ละวันพอถึงเวลานัดอบรมกรรมฐานไปฟังท่านอาจารย์ถามองค์นู้นเป็นอย่างไรองค์นี้เป็นอย่างไรองค์นู้นเห็นไอ้นู่นอันนั้นเห็นไอ้นี่บางองค์ได้ยินเสียงสวดมนต์บางองค์ได้ยินเสียงเพลงจากสวรรค์นู่นบางองค์เห็นแสงเห็นสีเห็นอะไรต่ออะไรบางองค์มานั่งอยู่ดีๆมีเสือเอาคางมาพาดหัวบ้ามันคือไก่ข่มขืนเท่าไหร่เนาะบาดนี่เรียกบางคนนอนโกนธาตุอยู่ไปเห็นนั่นเห็นนี่ตัวเรานี่ไม่ได้หลับได้นอนกัดเคี้ยวกัดฟันใส่บ่เห็นยังถามว่าสมภพเด้เป็นยังไงอาจารย์มาโง่คือเก่าผมบ่เห็นยังท่านอาจารย์บอกว่าอดทนไปคุณมันเรียนมาเยอะมันก็เป็นอย่างนั้นมันไม่เห็นอะไรคุณต้องยากกว่าเพื่อนคนที่เรียนมามากมันยากทันไหวนี่มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็มันนึกน้อยใจกูเฮียนมหาสแตกแค่ยังซอยอีหยังบ่ได้ล่ะอ่านพระไตรปิฎกมากๆทำไปเอาไปเอามามีแต่พระอริยะอยู่รอบๆองค์นั้นบอกสันตติขาดไปแล้วเมื่อคืนนี้20 ทุ่มดับวูบลงไปเลยเอาองค์นู้นบางองค์นี่สมภพเป็นยังไงคือเกาโง่คือเกาผมน้อยใจไอ้พวกที่ดับพวกที่รู้ที่เห็นนี่แต่พวกขี้ข้านบาดเนี่ยเดินจงกรมพอย่อง2 3 9นั่งบุดเดียวกันเหยียดทลาดเฮาหรือมันเฮ็ดปานนี่ก็ยังบ่เห็นหยังก็ย้อนไปเฮ็ดคือเขาเจ้าสิเป็นจังได๋บาดนี่ก็เลยนึกน้อยใจมีแต่พระอริยะเว้ยอยู่รอบๆเราบางทีก็นึกสนุกขึ้นมาคือมันน้อยใจตนเองอยากจะประชดเพื่อนก็กระซิบถามแล้วคุณไม่เคยดับหรือสันตติคุณไม่เคยขาดเลยแห้งขาดว่าซั่นขาดนั้นขาดตัวยามผมนอนหลับผมมองจักยังเลยเมื่อคืนนี่ขาดตั้ง4 ชั่วโมงสันตติมันหลับไปโดยไม่รู้เรื่องเลยเอาไปเอามาบอกว่าเห็นไอ้โน่นเห็นไอ้นี่เดี๋ยวก็เป็นบ้าวิปลาสบางคนก็สึกกลางพรรษาบางคนก็วิ่งพวกพระอริยะนี่กลายเป็นอริยะไปหมดแล้วสิเนี่ยเราก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ที่นี่มันก็เลยมันนึกขึ้นมาได้อันต้องย้อนหาอุบายที่สอดคล้องกับอุปนิสัยของเราในสมัยพุทธกาลคนยิ่งกว่าเรานี้ก็มีเอาละสิทีนี้มันจะเข้าที่มันจะขอเล่าเรื่องการปฏิบัติธรรมที่ยากแต่บรรลุธรรมในขณะที่ยากที่ไม่เคยสงบเลยนางอัญญัตราเถรีภิกขุณี25 ปีบวชมาพร้อมกับนุ่นนางประชาบดีแม่เลี้ยงนางนมพระพุทธเจ้านางประชาบดีบวชพร้อมด้วยผู้หญิงบริวาร500 นางนี่บวชพร้อมกันดูคนอื่นเขาบรรลุเป็นพระอรหันต์หมดแต่อัญญัตรานี่ไม่เคยสงบเลยแม้แต่พักมือเดียว25 ปีมีแต่กามราคะแผดเผาจิตใจคุ้นคิดกระหายแต่ในเรื่องทางเพศทางกามารมณ์แต่แกไม่ยอมแกก็ทำความเพียรของแกอย่างนั้นจนผายผอมเหลืองถูกกามแผดเผาแต่ก็ไม่ยอมน้ำตาไหลอาบหน้าสุดท้ายจนถึงปีที่25นางจึงสามารถบรรลุธรรมได้ต่อสู้ถึงขนาดนั้นเรานี่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนึกถึงนักบวชนักรบทางธรรมเราต้องประมวลมานักรบทางธรรมฝ่ายหญิงบ้างฝ่ายชายบ้างนางสีหาเถรี7 ปีเป็นสาวรุ่นเป็นหลานสีหเสนาบดีลูกศิษย์ของพวกนิครเนี่ยได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้าครั้งนั้นบวช7 ปีไม่เคยสงบแต่ความเพียรไม่ลดละอันนี้ก็มากด้วยกามารมณ์แผดเผาอยู่อย่างนั้นเร่าร้อนอยู่อย่างนั้นสุดท้ายจะสึกนึกขึ้นมาได้ว่าเราตั้งใจอย่างนี้ไม่ควรสึกนี่เอาอาศัยมานะอาตมาก็จะสึกปีนั้นจะสึกมีผู้หญิงฝรั่งมาหาจากลอนดอนมันก็อับปีซีกระดานเหลือเกินอาตมาจะจารึกเขียนไว้ในสมุดว่าลูกสาวพญามารจากปารีสไม่ใช่ลอนดอนจากปารีสจากฝรั่งเศสอยู่ดีๆมาที่วัดอาตมาเดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาคนเดียวอยู่ในกุฏิมันมายืนดูไม่รู้มาจากไหนแขวนพระเต็มคอไม่ใช่ผ้าดอกเล็บหมีเล็บเสืออะไรตัวอะไรมันค้นมาหมดมายืนเอาเป้ใส่หลังเป็นผู้หญิง
นุ่งกระโปรงสั้นๆเสื้อคอหลวมๆชั้นในก็ไม่มี Why the monk walking slowly ว่าฉันเป็นหยังพระคือเดินซ่าๆเหรอว่าฉันมันว่าห่วยจะจากไหนบาทนี่ไม่ได้พูดกับคนมาเป็น7 เดือนแล้วเสียงก็ไม่มีพูดยังไงก็ไม่มีเสียงในที่สุดก็เลยพูดเขาฟังว่าฉันเดินเพื่อจะรู้จักตัวฉันเองจึงต้องช้าๆมิฉะนั้นไม่ทันขึ้นบนกุฏิไม่พูดกับผู้หญิงเลยรีบขึ้นมันก็ตามขึ้นมาแค่จังไดน้อบาทนี่น้อวะถ้าจะปฏิเสธไปเลยก็รู้สึกอย่างไรอยู่ก็มองหาเพื่อนเพราะว่าพระอยู่กับผู้หญิง2 ต่อ 2ในที่รับหูในที่รับตารับหูก็ได้2 ต่อ 2คนอื่นไม่รู้ว่าพูดอะไรมีสิทธิ์ต้องอาบัติตั้งแต่ปาราชิกลงมาถึงปาจิตติเพราะนั้นพวกเราช่วยกันรักษาศาสนาแกก็ตามหนุ่มก็ตามจะไปคุยกับพระกับเจ้าอย่าไปตัวต่อตัวหาเพื่อนไปเพื่อนหญิงก็ไม่พอต้องเอาเพื่อนชายพระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกันถ้ามีผู้หญิงมาหาตัวต่อตัวนี่ไม่ควรจะยืนคุยนั่งคุยด้วยควรรีบหลบหรือมิฉะนั้นก็เรียกเพื่อนฝูงสามเณรฝ่ายชายมานั่งด้วยเพื่อคุ้มครองพระธรรมวินัยแม้จะบริสุทธิ์ใจแค่ไหนก็ตามมันจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีงามอย่าประมาทความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยอาตมาก็กลัวเรารู้จักพระวินัยมาอยู่ทำอย่างไรมองซ้ายแลขวามันจู่โจมขึ้นมาหาใครก็ไม่มีเดินผ่านมาในห้องกรรมฐานว่าอาบัติบอกกินหัวพระมันจะกินไถบาทเนี่ยว่าฉันบาทช่ำเลยก็เลยนั่งมันก็ถามคุยพอเขากราบลงเนี่ยบ่เบิ่งมันจะเห็นเนื้อ2 ตอนอยู่หันบาทเนี่ยไม่ใช่จังไดมันเป็นคนตาบอดพูดไปพูดมาเห็นแม่ชีมาแม่ชีจะเอาขยะไปทิ้งก็เรียกให้มาเป็นเพื่อนแม่ชีก็มานั่งเป็นเพื่อนก็นั่งคุยกัน2 คนเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องบ้านเรื่องเมืองแม่ชีมานั่งอยู่นั่นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนสัตว์ประหลาด2 ตัวคุยกันเพราะแกไม่รู้ภาษาอังกฤษเราพูดอะไรแกก็ไม่รู้อยู่ดีๆถึงเวลาหัวเราะมันก็หัวเราะเราก็หัวเราะเขาก็ไม่รู้สุดท้ายเขาถามมาดื้อๆว่าอยู่ไม่อยากมีเมียหรือเขาว่าเอาไปเอามาก็บอกว่าเขาอยากมีผัวเป็นคนไทยอย่างมาไปแล้วบาทนี่ตะเลิดเปิดเปิงไปแล้วบาทนี่มึงขักตัวบาทนี่ว่าซั่นในที่สุดคืนนั้นกลับไปเขาบอกว่า tomorrow I will come back again to meet you กลับไปนอนพรุ่งนี้ฉันจะมาคุยใหม่นะว่าซั่นมันไปแล้วตัวมันแต่คำพูดคำจาของมันอยู่ในนี่ทั้งคืนเลยทีนี้คักบาทนี่ว่าซั่นบ่ได้เก่งอีหยังเลยครูบาทนี่อยากจะไปเป็นผัวฝรั่งไปแล้วทีเนี้ยก็ชวนไปเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยพี่ชายเขามีหุ้นส่วนบริษัทอยู่ญี่ปุ่นควรจะไปอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรว่าของเขาไปเราก็ไม่ใส่ใจแต่มันไปแล้วมันอยู่ในหูอยู่ในใจโกรธตนเองขึ้นมาโอ้ยสมสัวตายหลายเถิดบาทเนี่ยว่าฉันเดินไปก็คิดแต่เรื่องเดียวน่ะอารมณ์บันเดียวทั้งคืนบ่นอนไปนี่ต่อไปให้มันตายหัวนกพื้นเลยตัวนี้มีเอามานะมาใช้เดินจงกรมยกขาขึ้นข้างนึงมันก็คิดเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นคำพูดนั้นไม่ให้มันลงให้มันข้างเธอเลยอยู่ในขานี่จนกว่าความคิดอันนี้จะดับไปพอความคิดอันนี้ดับเอาก้าวขาใหม่ยกข้างนี้คือไปคิดเห็นอีกแล้วข้างเธอเลยไว้ดีกูบอกให้หัวมึงเหยียบดินให้มึงขึ้นตายอยู่นี่ไว้ฉันสิตายให้มันก็เศร้าคือกันเอาก้าวไปอยู่นั่นนอกจากนั้นก็นั่งสมาธิหายใจเข้าคิดถึงคำพูดใช้ดีๆว่าคิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจเนี่ยปากท่อมันจะตายอีหลีตัวนี้วะหายใจเข้ามาหยุดบ่ให้หัวมันออกถ้ามึงไม่หยุดคิดในเรื่องนี้กูจะกั้นใจไว้จนมึงตายเอามันหยุดมันจะตายให้สิตายอีหลีขึ้นมาเอาออกไปหายใจออกไปคิดอีกแล้วหยุดไว้ข้างนอกอีกไม่ให้หัวมันเข้ามาอีกปานนั้นได้ต่อสู้กับมันนะลุกขึ้นเดินโอ้ยน้อยใจตนเองไม่ได้เก่งอะไรเลยจิตใจนี่มันยังไม่ได้บวชเลยสักหน่อยทีเนี้ยเอายังไงไว้ไม่ยอมนอนสาธุเด้อมื้ออื่นอย่าให้มันมาเด้อว่าจังเกิดในใจมาอีวันนี้ตายเลยพอดีสู้ไม่ได้ยังไงเล่ากับบ่มาจบเจือดอกล่ะกระบุญเนี่ยจังหน่อยทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอนคืนนั้นทั้งคืนวันนั้นทั้งวันกลางคืนอีกคืนที่2อีกโอ้ยย่านมันมาอีกเด้
มืออื่นนี่มันยังไม่หยุดอารมณ์มาเนี่ยเดินจงกรมแล้วนั่งเดินแล้วนั่งเดินแล้วนั่งคิดจนน้อยใจตนเองไปในห้องน้ำไปล้างหน้าเห็นเงาอยู่ในน้ำเพราะไม่มีกระจกไม่เคยเอากระจกมาไว้ส่องเห็นเงาในน้ำสั่งน้ำหนามดิจะเป็นมึงสัวตายได้เด้มาบวชแล้วมึงเสียกซิกไปยังวะฉันในที่สุดมานั่งต่อล็อกลมหายใจไว้เอาหายออกไปหยุดหายเข้ามาหยุดลุกขึ้นเดินยกขาข้างเธอไว้ยังไงเอาไปเอามาพอมานั่งเขาได้มันได้นอน48-49 ชั่วโมงเข้าไปแล้วพอดีหลับปั๊บมันไม่ไหวมันทนไม่ไหวหลับนั่งงับไม่ถึง5 นาทีฝันเลยนี่เอามานะมาช่วยมันฝันตอนเช้านะวันนั้นยังไม่ได้เล่ามาถึงตอนเช้าเขาเอาข้าวมาให้ว่าผ้าหัวมันจะแตกเขาเลยหมอนี่มือนี่ว่าฉันไม่ให้มันกินไปดูอาหารมีแต่ของดีๆแต่นึกถึงอารมณ์ที่เราคิดนั้นมันไม่เหมาะที่จะกินข้าวเลยคนอย่างเราวันนี้พอตักแกงขึ้นมาจะกินไม่เหมาะที่จะกินข้าวที่เขาถวายด้วยศรัทธายกใส่เป้าเท้าใส่หัวมา7 เดือน 8 เดือนนี่อะไรก็ไม่มีให้เขาเลยมีแต่ตัณหาท่วมหัวกิเลสท่วมหัวบัวใต้น้ำไม่ควรจะกินของเขาเลยคิดไปคิดมาน้ำตาไหลน้ำตาหยาดไปถ้วยแกงปับน้อยใจคิดจะสึกไปแต่มันมีมานะถือตัวสึกไปไม่ได้อับอายขายหน้าทั้งโลกาเพราะตั้งใจบวชแล้วก็ไม่ก้าวหน้าจิตใจเหมือนคารวาสอยู่อย่างนี้จะบวชไปทำไมตายเสียดีกว่าที่จะอยู่อย่างนี้ก็คิดไปอย่างนั้นถ้าจะสึกก็สึกไม่ได้อายมันไม่สมศักดิ์ศรีที่ตั้งใจมาบวชที่ยอมสละทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันจะอยู่ไปมันไม่ก้าวหน้าเหมือนนักบวชที่มีคุณภาพตายเสียดีกว่าตายเพราะว่าโง่บาดเนี่ยโง่กว่าหมาตัวหนึ่งหมามันไม่เคยผูกคอตายเลยเอาจังไหนหนอบาดไอ้หนอถ้าจะสึกไปก็อับอายขายหน้าอายุไปก็ไม่ก้าวหน้าถ้าจะตายมันก็โง่กว่าหมาตัวหนึ่งมัดปัญญาน้ำตาหยาดเลยหยาดใส่ถ้วยแกงเนี่ยปั๊บเห็นน้ำตาตนเองอสมิมานะนี่มันก็ขึ้นมาอีกคือถือตัวขึ้นมาอีกนึกถึงคำพูดพระพุทธเจ้าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เธอออกบวชแล้วด้วยศรัทธาตั้งอกตั้งใจประพฤติพรหมน้อยจันทร์ถูกกิเลสบีบคั้นเธอร้องไห้จนน้ำตาไหลหนองหน้าเธอไม่ยอมสละเพศอันสูงสู่เพศอันประพฤติพรหมจรรย์ทั้งที่น้ำตาหนองหน้าเรากล่าวว่าเป็นยอดนักรบในธรรมวินัยนี้มีหลักผู้หนึ่งคนว่าน้ำตาหนองหน้าเพราะซิกให้มันตายอยู่นี่ตัวนี้มีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยลุกขึ้นเดินจงกรมต่อไม่กินหัวมันเลยวันนี้พอถึงกลางคืนล่วงแล้วเกือบเที่ยงคืนนั่งทีนี้ไปนั่งอยู่ในเก้าอี้เดินมามากแล้วนั่งในพื้นก็เหนื่อยมากแล้วไปนั่งเก้าอี้พอจะพิงให้สบายหน่อยจะไม่ให้มันหลับพอดีมันได้สบายมันก็เลยหลับพอพับมาประมาณ5 นาทีก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแหละเบิ่งดูฝุ่นแต่ฝันดีหน่อยฝันอย่างไรฝันเห็นแกลอยมาเหมือนตัวหนอนแต่แกถ่ายอุจจาระมันเป็นน้ำท่วมไปหมดเลยลอยงอแงงงอแงงงอแงงเหมือนหนอนอยู่ในหลุมขูดตรงนี้แหละพวกนิพพิทาความเบื่อหน่ายก็เกิดขึ้นในฝันอาเจียนออกมาเลยตื่นมาก็เห็นแต่ภาพอันนั้นในความฝันเนี่ยอาเจียนออกมาเลยมีแต่ลมไม่มีข้าวอยู่ในท้องพอเช้ามาแกก็มาเลยตั้งแต่เช้ามืดเลยมากูดมอร์นิ่งเลยโอ้ยบ่จะกูดน้ำหัวเจ้าเด้ขึ้นในใจก็มองเห็นแกมานี่ก็นึกถึงแต่ความฝันอันนั้นก็เกิดความเบื่อหน่ายทีนี้อารมณ์ที่เคยคิดถึงนั้นมันก็ไม่มีเรียกว่าฝันมันช่วยฝันมันช่วยหลังจากนั้น3-4 วันที่แกเที่ยวไปเที่ยวมาชักมาชวนมาอ้อนมาบอนอยู่มันไม่มีปัญหาและในขณะเดียวกันอาตมาก็ปรับทิศทางการเจริญสมาธิซึ่งแต่ก่อนเราไม่ได้ทำอานาปานสติเก่งเต็มที่แล้วมาถึงตรงนี้ต้องสอบตกก็มานั่งระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าตรัสรู้วันนั้นท่านทำอย่างไรท่านทำอย่างนี้หรือท่านทำเงียบอย่างนี้หรือไม่คิดต่อไม่เคยปรากฏเห็น
ก็เห็นแต่ท่านตรัสรู้ด้วยอานาปานสติท่านสอนเราอย่างนี้เราก็เคยทำตั้งแต่เป็นโยมแต่ตอนนี้เราละทิ้งเราลองมาทำใหม่นั่งสมาธิหายใจยาวๆอัดดันที่จิตใจมันปล่อยมันวางมันโล่งมันโถงมันโปร่งรู้สึกมันจะจดจะจำมันเห็นอะไรเหมือนก้อนดินก้อนหญ้าขึ้นมา 4-5 วันเห็นผู้หญิงคนนี้มาก็ครั้งแรกเกลียดแก่ตอนนี้เบื่อหน่ายแก่เอามากๆแต่พอมาปานสติไม่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายแก่ไม่รู้สึกเกลียดชังแก่แล้วก็ไม่รู้สึกรักใคร่แก่เอกแบบนั้นแต่มีความรู้สึกสงสารเหมือนเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายคนหนึ่งเหมือนต้นไม้ต้นไร่เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งแกก็จากไปคิดต่อไปอีกมันก็มาอีกว่าจะคนบัดนี่ว่าฉันมันจะเป็นคือเก่าอยู่บอกว่าฉันเพียงแต่คิดเท่านั้นเนี่ยมาอีกแล้วคู่มาอีกวันนี้มาจากลอนดอนที่นี่ตัวใหญ่กว่าเก่าบาทนี่หลวงตาดาบก็อยู่ใกล้ๆเอ้ยเบิดบาทนี่แล้วมาตัวนี้โป้ก็เก่าอีกบาทนี่แต่ว่ารู้สึกไม่รังเกียจแต่ก็ไม่น่ารักก็เห็นแกเป็นเฉยๆคนนี้แกมา 2-3 วันก็จากไป 2-3 วันมาอีก2 คุณบาทนี่จากฮอลแลนด์จากออสเตรเลียมาบวชเลยที่นี่มาบวชอาตมาต้องไปเทศแปลอาจารย์ใหญ่เป็นคนเทศอาตมาก็ไปแปลเทศไปแปลไปทุกวัน15 วันในความรู้สึกก็ไม่มีนี่เราอาศัยมานะนิสยังอาศัยมานะสุดท้ายมานะปหาตพังก็ละมานะอันเสียมานะก็ละไปเมื่ออาศัยมานะมาถึงขั้นตัณหานิสยังอาศัยตัณหาสุดท้ายตัณหาปหาตพังทีนี้ตัณหามันก็ยังกุ่นคือมันอยากเป็นพระอริยเจ้าอยากเห็นธรรมเห็นแต่เพื่อนฝูงปฏิบัติด้วยกันคนนู้นว่าเห็นอย่างนู้นครูบาอาจารย์ยกจ้องว่าอยู่ในระดับนั้นระดับนี้แต่เราก็อยู่คือเก่าก็กัดเคี้ยวกัดฟันทำความเพียรจะให้มันทันเขาจะให้มันเห็นเหมือนเขามันก็ไม่พบไม่เห็นยิ่งทำไปยิ่งทุกข์ยิ่งอยากสงบยิ่งไม่สงบเพราะตัณหามันไม่พาสงบมันอยากในที่สุดก็มาถึงทิศทางใหม่จิตใจก็หดหู่อ่อนล้าลงแทบจะหมดกำลังใจและลึกถึงคำพูดพระพุทธเจ้าว่าอิทะภิกขเวภิกขุภิกษุในธรรมวินัยนี้ฉันทังชาเนติจิตตังวายมติอารพติภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอประคองจิตให้ยังฉันทะคนบวชใหม่ๆเหมือนต้นไม้อ่อนๆต้องการครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ต้องการน้ำรดคือพระธรรมคำสั่งสอนต้องแนะนำพร่ำสอนพูดเฉยๆไม่พอพูดแล้วต้องทำให้ดูต้องอยู่ให้เห็นต้องพาไปประพฤติต้องพาไปปฏิบัติตีสองระฆังก็ลั่นทุกคนก็ต้องลุกขึ้นมาทำความเพียรกันเราก็พาทำเพราะกลางวันเราไม่ได้อยู่ต้องไปแสดงธรรมในที่ต่างๆทำไปอย่างนี้จนกว่าจะออกพรรษาเมื่อออกพรรษาพระใหม่ก็สึกบางคนก็ไม่อยากสึกเพราะได้ซึมซาบอาบรสด้วยอำนาจแห่งธรรมรสแห่งธรรมนั้นมันลึกล้ำมากกว่าความสุขทางโลกความสุขของทางโลกเหมือนกับกินอ้อยตั้งแต่โคนไปหาปลายกินครั้งแรกก็หวานชื่นพอนานเข้าก็จืดไปจางไปเหมือนโยมทั้งหลายเมื่อแก่เมื่อเฒ่าแล้วความสุขสนุกสนานแบบหนุ่มๆมันก็จางไปแต่ความสุขทางธรรมเหมือนกับกินอ้อยตั้งแต่ปลายลงมาโคนบวชใหม่ๆปฏิบัติธรรมใหม่ๆมันก็ไม่สนุกเบื่อหน่ายต้องฝืนใจประพฤติปฏิบัติอาศัยครูบาอาจารย์อาศัยกัลยาณมิตรแนะนำพร่ำสอนเมื่อได้ที่แล้วค่อยๆเจริญขึ้นยิ่งผู้ใดทำสมาธิได้ซึมซาบเข้าไปในระดับอัปปนาสมาธิสักครั้งหนึ่งคนนั้นเขาจะมีความสุขดื่มด่ำมากบางทีมีลูกมีเมียแล้วไม่อยากสึกเสียดายว่าการบวชนี้เราคิดไม่ถึงว่าจะมีคุณค่าเพราะเหตุนั้นครูบาอาจารย์เหมือนร่มเงาคำสั่งสอนเหมือนน้ำชโลมใจยามท้อแท้หงอยเหงา
คอยปลุกเรายังกำลังใจถดถอยให้เกิดอาการแก้วกล้าร่าเริงให้เกิดอาการแจ่มแจ้งให้เกิดความเข้าใจชัดเจนโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ